사와디크라. 마무카세이 마가디니 모세. 짐바브웨 인사말입니다. เป็นคำทักทายของภาษาซิมบับเวนะครับ 짐바브웨가 영어를 공용어로 쓰고 있고요. ซิมบับเวเป็นประเทศที่ใช้ภาษากลางเป็นภาษาอังกฤษครับ 또 짐바브웨 그 고유 전통 언어가 여러 개가 있는데 그 중에 이제 쇼나라고 가장 일반적으로 쓰는 어가 있습니다. แล้วก็จะมีภาษาท้องถิ่นมากมายครับแล้วก็จะมีภาษาที่เรียกว่าภาษาโชนาที่ใช้กันมากที่สุดครับ 아침 인사가 마무카세이. แล้วสวัสดีตอนเช้าคือมามุคาเซ 점심 인사가 마스케라세이. แล้วสวัสดีตอนเที่ยงคือมาสคาราเซ 저녁 인사가 마네루 아카나카 마네루 그래요. แล้วสวัสดีตอนเย็นก็คือมาเนรูนะครับ 하여튼 여러분 앞에 이렇게 서게 돼서 너무 감사하고요. ยังไงก็ตามครับรู้สึกขอบคุณมากเลยครับที่ได้ยืนอยู่ต่อหน้าทุกท่านนะครับ 정말 이 아름다운 나라 태국에 올 수 있는 큰 은혜를 입었습니다. ได้รับพระคุณที่จะได้มาที่ประเทศที่งดงามที่ประเทศไทยนี้นะครับ 제가 말씀드리기 전에 짐바브웨 우리 단기 선교사들이 만든 영상 하나 보여드리고 시작하겠습니다. ครับก่อนที่ผมจะเริ่มสอนพระคำอยากจะให้ดูวิดีโอที่ทาง GNC ซิมบับเวได้ทำนะครับผม 택배 왔습니다. 咋啦？你说什么？ 여기 짐바브웨 맞죠? 감사합니다. 이게 뭐지? 돌가보석이 어우러진 신비의 땅 짐바브웨. 짐바브웨에서 뭐 하는지 궁금하지 않아? 우리 학교 가지. 우리는 매주 여러 학교에 방문해 아카데미를 진행하고 있어. 한국어, K-팝 댄스, 팀 빌딩 게임, 태권도 등 학생들이 원하면 어떤 것이라도. 그래서 학교만 가냐고? 아니지. 매주 화요일은 수도 하랄에 위치한 중앙교도소에서 마인드셋 프로그램을 진행하고 있어. 이 프로그램을 통해 수감자들에게 앞으로 올바르게 살아갈 수 있는 건강한 마인드를 심어주고 있어. 자, 훈련 시작하자! 우리 단원들은 각자의 특기를 살려 태권도팀, 밴드팀, 댄스팀을 꾸렸어. 매주 주말에 같이 모여서 연습하고 준비한 퍼포먼스를 공연했어. 오! 짐바브웨 단원들 폼 미쳤다! 우리는 여러 큰 행사에 초청받아 현지 아카펠라를 불렀어. 영부인 행사, 교장단 행사. 바쁘다. 오늘은 어디지? 독립기념일 행사. 수많은 관객들 좀 봐. 우리 노래를 들으신 대통령과 영부인은 우리를 보시고 반갑게 맞아주셨어. 엄마! 나 짐바브웨 대통령님과 악수했다. 영광의 순간 포착. 어디 그뿐인 줄 알아? 우리는 현지 친구들 집에서 일주일간 홈스테이를 했어. 현지 음식도 만들어보고 그들의 언어도 배우고 함께 노래를 부르고 웃으면서 행복한 추억 저장. 짐바브웨 청소년들을 위한 드림빅 컨퍼런스. 소망 없이 살아가던
짐바브웨 청소년들이 더 큰 꿈을 가지고 세상을 이끄는 리더자로 성장할 수 있도록 The future starts with you. 이번 월드캠프에 교육부 장관님을 비롯한 교육 관계자들이 참석했어. 다들 너무 행복해 보이지 않아? 2024년은 짐바브웨와 한국이 수교한 지 30주년이 되는 의미 있는 해야. 우리는 한국 대사관과 친밀한 관계를 맺고 있어서 대사관이 주최한 행사에 함께할 수 있었어. 알면 할수록 매력적인 짐바브웨. 가장 마지막에 그들이 외친 게 뭐냐면 짐바브웨로 오세요 그랬습니다. ที่เขาได้พูดคำสุดท้ายประโยคสุดท้ายนะครับพวกเขาได้พูดว่ามาที่ซิมบับเวกันเถอะ 마세이 짐바브웨 칸타. 네, 우리 마가복음 2장에 있는 말씀을 보겠습니다. เราจะดูในพระคัมมาระโกบทที่2นะครับ 마가복음 2장 1절부터 12절까지 먼저 읽어 주시겠습니다. ครับในบทที่2ตั้งแต่ข้อที่1ถึง12นะครับในมาระโกบทที่2ตั้งแต่ข้อที่1ถึง12นะครับครั้นล่วงไปหลายวันพระองค์ได้เสด็จไปในเมืองคาเปอร์นาอุมอีกและคนทั้งหลายได้ยินว่าพระองค์ประทับที่บ้านและคนเป็นอันมากมาชุมนุมกันจนไม่มีที่จะรับและเข้าใกล้ประตูก็ไม่ได้พระองค์จึงเทศนาข่าวนั้นให้เขาฟังและมีคนนำคนง่อยคนหนึ่งมาหาพระองค์มี4 คนหามเมื่อเขาเข้าไปถึงพระองค์ไม่ได้เพราะคนมากเขาจึงลื้อด่านฟ้าหลังคาตรงที่พระองค์ประทับนั้นและเมื่อลื้อเป็นช่องแล้วเขาก็หย่อนแคร่ที่คนง่อยนอนอยู่เมื่อพระเยซูทรงเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลายพระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่าลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับอภัยแล้วแต่มีพวกธรรมจารย์บางคนนั่งอยู่ที่นั่นและเขาคิดในใจว่าทำไมคนนี้พูดเช่นนี้หมิ่นประมาทพระเจ้านี่ใครจะยกความผิดบาปได้เว้นแต่พระเจ้าเท่านั้นและในทันใดนั้นเมื่อพระเยซูทรงทราบในพระทัยว่าเขาคิดในใจอย่างนั้นจึงตรัสแก่เขาว่าเหตุไฉนท่านทั้งหลายจึงคิดในใจอย่างนี้เล่าที่จะว่ากับคนง่อยว่าบาปทั้งปวงของเจ้าได้รับอภัยแล้วและจะว่าจงยกแคร่เดินไปเถิดนั้นข้างไหนจะง่ายกว่ากันแต่เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะโปรดยกความผิดบาปได้พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่าเราสั่งเจ้าว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ไปบ้านของเจ้าเถิดคนง่อยได้ลุกขึ้นแล้วยกแคร่ของตนเดินออกไปต่อหน้าคนทั้งปวงก็ประหลาดใจนักจึงสรรเสริญพระเจ้าว่าเราไม่เคยเห็นเช่นนี้เลย 또 한 구절을 더 찾아보고 싶은데요. และอยากจะหาพระคำอีกนะครับ 사도행전 18장입니다. ในกิจการบทที่18นะครับ 24절부터 ตั้งแต่ข้อที่24นะครับ 끝까지 읽어주세요. ถึงข้อที่28นะครับมีคนยิวคนหนึ่งชื่ออโปโลเกิดในเมืองอเล็กซานเดรียเป็นคนมีโวหารดีและชำนาญมากในทางพระคัมภีร์ท่านมายังเมืองเอเฟซัสอโปโลคนนี้ได้รับการอบรมในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าและมีใจร้อนรนกล่าวสั่งสอนอย่างถูกต้องถึงพระเยซูถึงแม้ท่านรู้แต่เพียงบัพติศมาของยอห์นเท่านั้นท่านได้เข้าไปในธรรมศาลาสั่งสอนโดยใจกล้าแต่เมื่อปริสลากับอักวิลลาได้ฟังท่านแล้วเขาจึงรับท่านมาสั่งสอนให้รู้ทางของพระเจ้าให้ถูกต้องยิ่งขึ้นครั้นอโปโลจะใคร่
ข้ามไปยังแคว้นอาคายาพวกพี่น้องก็หนุนใจเขาและได้เขียนจดหมายฝากไปถึงสาวกที่นั่นให้เขารับรองท่านว่าคันท่านไปถึงแล้วท่านได้ช่วยเหลือคนทั้งหลายที่ได้เชื่อโดยพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมายเพราะท่านโต้แย้งกับพวกยิวอย่างแข็งแรงต่อหน้าคนทั้งปวงและชี้แจงยกหลักในพระคำอย่างพระคำอ้างให้เห็นว่าพระคริสต์คือพระเยซู 지난 한 주간 이 타일랜드에 있는 중국인 청년 캠프에 초대를 받아서 말씀을 전했습니다. อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้รับการเรียนเชิญไปสอนไปบรรยายที่กับเยาวชนทางฝั่งจีนนะครับ 캠프 마치고 이제 짐바브웨로 돌아가야 되는데 หลังจบแคมป์แล้วก็ต้องกลับไปที่ซิมบับเวครับ 우리 김학철 목사님께서 정말 특별하게 저를 또 방콕 교회에 초대해 주셨습니다. แต่อาจารย์คิมมักชอลเนี่ยก็ได้เรียนเชิญผมมาที่คริสตจักรที่กรุงเทพนี้นะครับ 오래전에 글로벌 캠프 할 때 또 전도 여행 아프리카로 가면서 들린 그런 기억이 있는데요. คือผมก็เคยจำได้นะครับเมื่อนานมาแล้วครับได้มาแวะที่ประเทศไทยตอนจัด Global Camp หรือว่าตอนที่จะเข้าแอฟริกาก็แวะแล้วก็ไปครับ 또 이렇게 새 예배당을 짓고 소식만 늘 들었는데 직접 와서 보고 너무 이렇게 기뻤습니다. ก็ได้ยินข่าวอย่างเดียวว่าได้สร้างคริสตจักรที่ใหม่นะครับแต่ก็ได้มาจริงๆแบบนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับ 어제 말씀을 전하면서 제가 이제 2주 전에 무전 전도 여행 갔다 왔던 간증을 좀 드렸습니다. คือตอนที่สอนพระคำเมื่อวานเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องที่ผมเนี่ยได้ไปมันนี่เดสทริปมาครับ 저는 12월 또 1월에 자주 이렇게 무전 전도 여행을 일주일씩 떠나곤 합니다. ในช่วงเดือนธันวาและมกราเนี่ยคือผมก็จะไปมันนี่เดสทริปเป็นเวลา1 อาทิตย์เนี่ยอยู่ครับ 돈 한 푼도 없이 일주일을 수백 킬로 떨어진 곳까지 다녀오는 건 정말 좀 부담스럽고 늘 그래요. การที่จะไปในที่ห่างไกลประมาณหลายร้อยกิโลเนี่ยโดยที่ไม่มีเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่หนักใจครับ 내가 무전 여행을 간다고 해놓고도 한쪽 마음에서는 너무 부담스럽고 막 가기 싫은 그런 이제 막 육체가 원하는 그런 이제 욕구가 있어요. คือถึงแม้ว่าผมพูดไปว่าจะไปมันนี่เดสทริปแต่ว่าคือทางร่างกายจะรู้สึกหนักใจจะรู้สึกไม่อยากจะไปมันจะมีจิตใจเหล่านี้อยู่ครับ 그런데도 이제 그 여행을 가는 이유가 있는데요. แต่มันก็มีสาเหตุที่ไปเดินทางไปนะครับ 무전 전도 여행이 아니면 만날 수 없는 그런 사람들이 참 많아요. คือจะมีผู้คนที่ถ้าไม่ใช่มันนี่เดสทริปแล้วจะไม่ได้เจอเยอะมากครับ 차를 타고 지나가면 그냥 쓱 지나가면서 그들과 만날 기회가 없지만 เมื่อตอนที่นั่งรถไปเนี่ยก็จะผ่านไปวุบไปเลยครับและไม่มีโอกาสจะพบกับพวกเขา 걷다 보면 만나는 사람이 정말 많고 แต่จะมีคนที่พบในระหว่างเดินเยอะมาก 또 집이 내가 잠잘 곳이 없기 때문에 숙소에 은혜를 입다 보면 그 가족들하고 정말 가까워지고 또 그들에게 복음을 전하고 그렇습니다. แล้วพอไม่มีที่นอนเนี่ยก็เลยเมื่อตอนที่ได้เข้าไปตามบ้านแล้วก็ได้นอนพักที่บ้านของผู้คนเนี่ยได้มีโอกาสใกล้ชิดกับครอบครัวนั้นและมีโอกาสจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐด้วยค 자 รับ 그러면서 하나님이 돕고 역사하는 맛을 무전전도여행하면서 맛을 봤어요. แล้วเมื่อตอนที่ทำมันนี่เดสทริปเนี่ยก็จะได้รสชาติที่พระเจ้าทรงช่วยครับ 마치 제가 이야기했던 것처럼 태국에 오려고 하니까 똠양꿍 그 맛이 그립더라고. เหมือนกับที่ผมได้เคยพูดไปครับพอผมจะมาประเทศไทยเนี่ยจะรู้สึกนึกถึงรสชาติของต้มยำกุ้งครับ 제 아내는 두리안을 정말 좋아하는데요. อย่างภรรยาผมเนี่ยจะชอบทุเรียนมาก 제가 어저께 그 이야기를 좀 했더니 เมื่อวานผมก็พูดเรื่องนี้ไปนะครับ 우리 여기 방콕교회 청년들이 저한테 똠양꿍 라면을 이만큼 가져왔어요. เยาวชนในประเทศไทยเนี่ยได้เอามาม่ารสต้มยำกุ้งมาให้ผมเท่านี้เลยครับ
또 학생들이 저를 부르면서 아 파스타 똠양꿍 파스타 똠양꿍 แล้วอาจารย์แล้วพวกนักเรียนก็เรียกผมครับอาจารย์ต้มยำกุ้งอาจารย์ต้มยำกุ้ง 예, 저는 이제 태국에 있는 동안은 똠양꿍 목사가 돼버렸고 ในช่วงเวลาที่ผมอยู่ในประเทศไทยผมกลายเป็นอาจารย์ต้มยำกุ้งไปแล้ 제 วนะครับ 아내는 두리안 사모님이 ภร 됐습니다. รยาผมก็กลายเป็นสมุนิมทุเรียนนะครับ 제 아내는 두리안을 정말 좋아해요. อย่างภรรยาผมจะชอบทุเรียนมากครับ 태국에 온다고 하니까 똠양꿍이 그립고 두리안이 정말 반가웠던 것처럼 เหมือนกับพอได้ยินว่าจะมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะคิดถึงต้มยำกุ้งแล้วก็จะรู้สึกยินดีกับทุเรียนมาก 무전전도 여행은 정말 부담스럽고 육체는 가고 싶지 않아 이런 욕망을 주지만 คือเมื่อตอนที่จะไปมันนี่เลสทริปเนี่ยร่างกายจะให้ความต้องการความอยากที่รู้สึกว่าไม่อยากจะไปแล้วรู้สึกหนักใจครับ 그 무전전도 여행이 주는 맛이 있으니까 그 부담을 해치고 갈 수가 있었어요. แต่มันจะมีรสชาติที่มันนี่เลสทริปได้ให้ครับก็เลยได้สะบัดความหนักใจนี้และได้ไปได้ครับ 제가 어느 한 도시에서 한 목사님을 만났는데요. ผมได้พบกับอาจารย์คนหนึ่งครับในเมืองหนึ่ง 그 목사님이 저희를 자기 집으로 이렇게 안내했습니다. อาจารย์คนนั้นก็เชิญเราไปที่บ้านครับ 그분의 집은 정말 이렇게 숲속을 좀 지나서 좀 도시에서 멀리 떨어진 곳에 있었는데요. บ้านของเขาเนี่ยจะต้องผ่านเข้าไปในเขาบนป่าแล้วก็จะต้องผ่านเข้าไปครับ 먼저 이제 그 목사님과 사모님 두 분에게 제가 이제 말씀을 전하기 시작을 했어요. ก่อนอื่นผมก็ได้เริ่มสอนพระคำกับอาจารย์และสมุนิมที่นั่นครับ 근데 사모님이 계속 이렇게 거의 막 졸다가 주무시다시피 이렇게 이제 정신을 못 차리시는 거예요. แต่ตัวสมุนิมเนี่ยคือแทบจะหลับเลยครับคือก็จะสะโพกหัวไปจนแทบจะไม่ค่อยได้สติสักเท่าไหร่ครับ 저는 옛날에 이제 형제로 있을 때 예배 시간에 참 잘 졸았거든요. คือตอนที่ผมอยู่เป็นช่วงเบอร์เดอร์เนี่ยผมชอบหลับในชั่วโมงฟังพระคำมากเลยครับ 근데 저는 남이 조는 건 못 봐요. แต่เมื่อผมเห็นคนอื่นนอนเนี่ยจะรู้สึกทนดูไม่ได้ครับ 그래 제가 막 설교하다가 우리 형제 자매들이 졸면 그 앞으로 막 가서 막 크게 설교해요. พอเมื่อตอนที่ผมกำลังสอนพระคำอยู่แล้วเห็นสมาชิกหลับปุ๊บผมก็จะไปหน้าเขาแล้วไปสอนเสียงดังบนหน้าเขาครับ 사실 제가 아프리카에서 설교할 때는 이렇게 얌전하게 이렇게 서서 이렇게 설교 잘 안 하거든요. คือความจริงตอนที่ผมสอนพระคำที่แอฟริกาเนี่ยจะไม่ค่อยสอนแบบยืนบนแท่นเงียบๆแบบนี้หรอกครับ 마이크 들고 막 다니면서 막 설교해요. จะถือไมค์แล้วเดินไปเดินมาและเทศครับ 특히 이제 조는 사람이 있으면 그 앞에 가가지고 막 크게 설교해요. โดยเฉพาะเห็นคนหลับก็จะไปหน้าเขาแล้วไปเทศเสียงดังอยู่หน้าเขาครับ 그럼 이렇게 졸다가 저를 쳐다봐요. และจากที่เขาหลับอยู่เขาก็จะมองผมครับ 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님이 어린 양이로 다 จงดูพระเมสโสโปรดของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย 그 웬만하면 다 졸다가 깹니다. ถ้าอย่างนั้นก็คือทุกคนก็จะตื่นกันหมดครับ 근데 그 이제 사모님도 계속 조는 거예요. แล้วสามเณรคนนั้นเองก็เหมือนกันครับหลับตลอดเลยครับ 야, 이 중요한 복음을 지금 전하고 있는데 ตอนนี้กำลังเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่สำคัญมาก 내가 다시 언제 이 마을 이분 가정에 또 올 수가 있겠어요. ผมจะไปที่หมู่บ้านนั้นจะไปหาเขาได้อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ 그래 이제 앉아서 복음을 전하다가 제가 벌떡 일어나가지고 막 왔다 갔다 하면서 막 복음을 전했어요. จากที่ผมกำลังนั่งสอนอยู่ครับผมก็ลุกขึ้นมาแล้วเดินไปเดินมาแล้วสอนครับ 이 사모님이 눈을 뜨다가 또 감고 สามเณรคนนี้ก็จากที่ลืมตาขึ้นก็หลับต่อ 또 눈을 뜨다가 또 감고 แล้วลืมตาขึ้นมาอีกแล้วก็หลับตาต่อ 계속 깨워가면서 이제 복음을 전하는데 ผมก็ปลุกเขาเรื่อยๆและสอนเผยแพร่ข่าว 제가 이제 그 목사님에게 물었습니다. 목사님은 죄 사함을 받았습니까? ผมก็ได้ถามกับอาจารย์ท่านนั้นครับว่าอาจารย์ได้รับการชำระบาปหรือยัง 아, 자기는 예수님을 믿고 있고 또 목사니까 죄 사함을 받았다고 자신 있게 이야기를 하시는 거예요. เขาก็พูดอย่างมั่นใจครับว่าเขาเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์แล้วก็สอนอยู่ก็เชื่อในพระเจ้าแล้วได้รับการชำระบาปแล้ว 그러나 나는 그분이 말하기를 나는 또 죄를 짓기 때문에 매일매일 죄를 용서해 달라고 빌고
열심히 빌고 있다고 이야기하는 거예요. แต่เขาก็พูดอีกว่า แต่เพราะว่าฉันก็ยังทำบาปอยู่ทุกๆวัน ฉันก็เลยไปขอร้องและไปขออภัยบาปกับพระเจ้าอยู่ทุกๆวัน 자, 그분은 죄 사함을 받았다고 이야기를 하고 เขาพูดว่าเขาได้รับการชำระบาปแล้ว 또 매일 죄를 지으니까 죄를 용서해 달라고 기도하고 있다고 이야기하셨어요. และเพราะว่าทำบาปอยู่ทุกวันก็เลยไปขอรับการอภัยบาปอธิษฐานอยู่ทุกวัน 그분은 요한 1서 1장을 언급하셨어요. แล้วก็ได้พูดถึง1 ยอห์นบทที่ 1 ครับ 여러분 그 요한 1서 1장 18절 19절 그 말씀에 보면 만일 죄 없다 하면 거짓말하는 자가 되고 그랬죠. คือใน1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 18 19เนี่ยจะบันทึกถึงเรื่องที่ว่าถ้าผู้ใดบอกว่าไม่มีบาปผู้นั้นก็มุสา 그래서 하나님 앞에 그 지은 죄를 자백하면 깨끗게 하실 것이요 하는 그 말씀을 이야기하면서 자기는 이렇게 죄를 자백하고 용서를 빌고 있다고 이야기하는 거예요. แล้วก็จะพูดถึงเรื่องที่ว่าจะต้องสารภาพบาปต่อหน้าพระเจ้า แล้วเขาก็ได้บอกว่าเขากำลังสารภาพบาปต่อหน้าพระเจ้าแบบนี้อยู่ทุกวัน 자, 요한일서 1장 9절을 제가 한번 읽어드릴게요. เดี๋ยวผมจะอ่านในบทที่ 1 ข้อที่ 9 นะครับ 야, 8절과 9절. ข้อที่ 8 และข้อที่ 9 นะค 자, รับ 만일 우리가 죄 없다 하면 스스로 속이고 또 진리가 우리 속에 있지 아니할 것이요. ถ้าเราทั้งหลายจะว่าไม่มีบาปเราก็ลวงตนเอง และสัจจะจะไม่ได้อยู่ในเราเลย 만일 우리가 우리 죄를 자백하면 저는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사하시며 모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요. ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา 자, 그 목사님은 자신은 죄를 사함받았다고 말을 하면서도 อาจารย์ท่านนั้นได้บอกว่าตัวเองได้รับการชำระบาปแล้วก็จริง 나는 매일 죄를 짓기 때문에 이 말씀대로 죄를 자백하고 용서를 빌면서 깨끗함을 받고 있다는 거죠. แต่ก็ตามพระคำนี้แล้วสารภาพบาปอยู่ทุกวันและขออภัยบาปอยู่ทุกวัน 제가 이제 그분하고 계속해서 이제 이야기가 아주 흥미롭게 이어갈 수 있었어요. ผมก็เลยสามารถคุยกับอาจารย์ท่านนี้ได้ดีมากเลยครับ 여러분 방금 제가 본문 말씀을 두 번째 읽었을 때 사도행전 18장의 이야기를 읽어드렸는데요. ตอนที่ผมได้อ่านพระคำตอนแรกนะครับก็ได้อ่านในพระคำกิจการนะครับให้กับทุก 어느 ท่านนะครับ 날 에베소에서 아볼로라는 사람이 대중 앞에서 막 설교하고 있었어요. วันหนึ่งคนที่ชื่อว่าอโปโลเนี่ยกำลังสอนพระคำต่อหน้าผู้คนครับ 그는 알렉산드리아에서 태어난 사람인데 아주 귀족이었어요. เขาเป็นคนที่เกิดมาในอเล็กซานเดรียครับคือเป็นคนที่มีเป็นชนชั้นสูงครับ 정말 그는 뭐 타일랜드 사람이라면 방콕 출신에다가 ถ้าพูดถึงประเทศไทยอาจจะเป็นคนที่เกิดในกรุงเทพ 방콕의 최고 대학교 출신 그런 아주 유명한 사람이었어요. แล้วก็อยู่ในมหาลัยชื่อดังเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ครับ 그는 성경에 능통한 사람이었고 เขาเป็นคนที่รู้พระคัมภีร์ 그는 예수에 관해서도 설교하는 사람이었어요. และเป็นผู้ที่สอนถึงพระเยซูด้วยครับ 근데 문제는 요한의 세례까지만 알더라 그랬어요. แต่ปัญหาคือในนี้ได้บอกว่ารู้ถึงแค่บัพติศมาของยอห์น 자, 많은 사람들은 그냥 그 아볼로를 훌륭한 설교자라고만 알고 있었어요. คนมากมายรู้เพียงแค่ว่าอโปโลคนนี้เนี่ยเป็นนักเทศที่เยี่ยมยอดครับ 야, 정말 성경에 박식한 사람이구나. เป็นคนที่รู้พระคัมภีร์เป็นอย่างดีมากเลย 야, 정말 훌륭한 설교가야. เขาเป็นนักสอนที่เยี่ยมยอดมาก 근데 그 대중 속에 아굴라와 프리스길라가 부부가 그 대중 속에 있었는데요. แต่ว่าในปวงชนนั้นเนี่ยก็จะมีคู่สามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งครับที่ชื่อว่าเดสกิลาด้วย 이 아굴라와 프리스길라는 그냥 이렇게 장사를 하는 그런 장사하는 사람이지 공부를 한 사람은 아니었어요. แล้วคู่สามีคู่นี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เรียนหรือการศึกษาพิเศษนะครับเป็นแค่นักค้าขายธรรมดาครับ 근데 이 사람은 어느 날 사도 바울을 만난 적이 있어요. แต่วันหนึ่งพวกเขาเคยได้พบกับอัครทูตเปาโลครับ 사도 바울을 통해 어떻게 죄를 사함받고 거듭나는지 정확하게 복음을 듣고 그들은 구원을 받았어요. แล้วพวกเขาได้ฟังเรื่องที่ว่าจะได้รับการชำระบาปได้ยังไงอย่างชัดเจนและพวกเขาก็ได้รับการชำระบาปครับ 자, 비록 이 브리스길라와 아굴라는 박사님도 아니고 아볼로처럼 뭐 학문이 능통한 사람 아니었지만
คือถึงแม้ว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นด็อกเตอร์หรือไม่ได้มีการศึกษาสูง 사도 바울을 통해 죄를 사함받고 거듭나서 생명을 가진 사람들이었어요. แต่เป็นผู้คนที่มีชีวิตใหม่ครับโดยผ่านทางอัครทูตเปาโลครับ 그들이 아볼로의 설교를 들으면서 야, 저 사람 참 훌륭한 사람이다. เมื่อตอนที่พวกเขาได้ฟังคำเทศของอัปโปโลก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลย 야, 저 사람 정말 성경에 능통한 사람이구나. คนนี้เป็นคนที่รู้พระคัมภีร์เป็นอย่างดีมาก 그런데 가장 중요한 게 빠져 있어. แต่เขาขาดสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญที่สุด 그는 요한의 세례까지만 말하고 있구나. เขาพูดถึงแค่บัพติศมาของยอห์นเท่านั้น 요한의 세례까지만. จนถึงบัพติศมาของยอห์น 그래 เท่านั้น 프리스길라와 아굴라가 아볼로에게 가까이 다가갔어요. แต่ปริสลิลากับอาเคล่าเนี่ยก็ได้เข้าไปหาอัปโปโลครับ 아, 선생님 정말 훌륭한 설교입니다. อ๋ออาจารย์ครับเป็นการเทศที่เยี่ยมยอดมากเลยครับ 우리 같이 차 한잔 할 수 있을까요? เราจะไปดื่มชาสักแก้วหนึ่งด้วยกันได้ 뭐 ไหมครับ 시간이 많으시면 우리 식사 한번 같이 할까요? หรือถ้ามีเวลาเราทานอาหารร่วมกันได้ไหมครับ 예, 아마 그렇게 식사하면서 뭐 똠양꿍도 먹고 두리안도 먹고 ก็คงจะนั่งทานข้าวกันกินต้มยำกุ้งไปกินทุเรียนไปอะไรอย่างนี้ครับ 어디까지나 그건 제가 좋아하는 거예요. อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมชอบเท่านั้นนะครับ 어쨌든 그렇게 이제 가까이 이야기하면서 그들이 간증을 했어요. แต่ยังไงก็ตามกับพวกเขาได้คุยกันอย่างใกล้ชิดแบบนี้แล้วก็เริ่มให้คำพยานกัน 아볼로 선생님, 우리들은 사도 바울을 만나서 죄 사함을 받은 간증이 있습니다. อาจารย์อโปโลครับพวกเราได้พบกับอัครทูตเปาโลแล้วก็มีคำพยานที่พวกเราได้รับการ 정말 ชำระบาป 당신의 ครับ 설교가 너무너무 훌륭했는데 คำเทศของคุณเนี่ยมันเยี่ยมยอดมากเลย 정말 제가 당신에게 해주고 싶은 이야기가 조금 있습니다. แต่มันมีสิ่งหนึ่งสิ่งเล็กๆ อย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะพูดกับคุณ 자, 여러분 성경에 보면 그 아볼로는 요한의 세례까지만 알고 있다고 이야기했어요. เมื่อดูในพระคัมภีร์ได้บอกว่าเขารู้ถึงแค่บัพติศมาของยอห์นครับ 여러분 세례 요한이 많은 사람들에게 세례를 베풀었었죠. บัพติศมาก็คือยอห์นเนี่ยได้ให้บัพติศมากับผู้คนมากมายครับ 자, 세례 요한의 세례는 뭐냐면 죄인인 것을 인정하는 세례였어요. บัพติศมาของยอห์นนั้นเป็นการบัพติศมาที่ยอมรับว่าเป็นคนบาป 자, 너희가 속으로 아브라함의 자손이라고 생각하지 마라. พวกเธออย่าคิดว่าพวกเธอเนี่ยเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม 자, 하나님은 이 돌들로도 아브라함의 자손이 되게 할 수 있다. อย่างพระเจ้าเนี่ยทำให้ก้อนหินเนี่ยกลายเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมยังได้เลย 야, 독사의 자식들아, พวกเจ้าพิษงูร้าย 하나님의 진노를 너희가 곧 받을 거야. อีกไม่นานพวกเจ้าจะได้รับพระพิโรธของพระเจ้า 도끼가 나무 뿌리에 놓인 것처럼 เหมือนกับขวานที่ลงไปสู่รากของต้น 하나님의 ไม้ 심판이 가까웠느니라. ตอนนี้การพิพากษาของพระเจ้าใกล้มาถึงแล้ว 회개하라. จงกลับใจใหม่ 회개하라. จงกลับใจใหม่ 너희들은 아브라함의 자손이 아니고 죄인이야, 죄인. พวกเจ้าไม่ใช่พงศ์พันธุ์ของอับราฮัมแต่พวกเจ้าเนี่ยเป็นคนบาป 자, 이거를 인정하는 사람들은 세례 요한에게 세례를 받았어요. คนที่ยอมรับในเรื่องนี้ก็จะไปรับบัพติศมาจากยอห์นครับ 처음에는 많은 유대인들이 세례 요한을 무시하고 그랬지만 ตอนแรกพวกชาวยิวมากมายดูหมิ่นยอห์นครับ 점점 사람들이 그의 메시지에 마음을 열면서 맞아 우리는 죄인이야 แต่ผู้คนเริ่มเปิดใจกับคำของยอห์นแล้วก็ใช่พวกเราคือคนบาปพวกเราเป็นคนบาป 자, 세례 요한의 세례는 죄인인 것을 인정하는 세례였어요. บัพติศมาของยอห์นเป็นการบัพติศมาที่ยอมรับว่าเป็นคนบาป 그리고 요한은 이야기했죠. 내 뒤에 오시는 이를 믿으라. แล้วยอห์นก็ได้พูดครับจงเชื่อผู้ที่จะมาภายหลังฉัน 나는 그의 신들매를 풀기도 매기도 감당치 못할 자다. ฉันจะไปผูกแล้วจะไปปลดเชือกรองเท้าก็ไม่ของท่านนั้นก็ไม่ควร 어두운 너희들을 밝힐 참 빛이 오시는데 จะมีแสงสว่างที่แท้จริงที่จะมาส่องแสงกับความมืด 나는 그 빛이 아니고 그 빛을 증거하러 왔느니라. ฉันไม่ได้เป็นแสงสว่างนั้นแต่ฉันมาเป็นพยานที่จะ
เป็นพยานถึงแสงสว่างนั้นเท่า 자, นั้น 이제 죄인인 걸 알았다면 ถ้าพวกเจ้าได้รู้ว่าเป็นคนบาปแล้ว 내 뒤에 오시는 분을 믿어라. 그가 참비시고 참 생명이다. จงเชื่อผู้ที่จะมาภายหลังฉันเพราะท่านนั้นคือชีวิตที่แท้จริงแล้วก็เป็นแสงสว่างที่แท้จริง 자, 이게 세례 요한의 세례였어요. นี่คือบัพติศมาของยอห์น 다시 말하면 아볼로는 사람들에게 죄인입니다. 우리가 죄인입니다. 죄인입니다. 죄인이라는 이야기까지만 해줄 수 있었어요. พูดง่ายๆว่าอพอลโลเนี่ยได้พูดกับผู้คนได้ถึงแค่เราเป็นคนบาปนะครับเราเป็นคนบาปนะครับเราเป็นคนบาป 아볼로와 아굴라는 아볼로에게 이야기했어요. 예수님이 참 빛이십니다. แล้วคู่สามีภรรยาคู่นี้ก็ได้บอกกับอพอลโลว่าพระเยซูคือความสว่างที่แท้จริง 예수님 우리들을 위해 죽으셨고요. และพระเยซูได้ตายเพื่อพวกเราแล้ว 그리고 우리를 의롭다 하기 위해 부활하셨습니다. และได้ทรงฟื้นขึ้นเพื่อที่จะบอกว่าเราได้ชอบธรรม 예, 세례 요한의 세례는 우리가 죄인인 것까지만 말하는 것이고 ยอห์นเนี่ยจะพูดถึงบัพติศมาให้เราถึงแค่เป็นคนบาปเท่านั้น 자, 이제 예수님의 세례가 있습니다. แต่จะมีการบัพติศมาของพระเยซู 우리가 그리스도와 함께 죽고 เราได้ตายพร้อมกับพระคริสต์ 그리스도와 함께 다시 살았습니다. ได้ฟื้นขึ้นด้วยกันกับพระคริสต์ 자, 여러분 우리가 로마서 3장 23절 24절 너무 잘 알고 있죠. ในพระคัมภีร์โรมบทที่3ข้อที่23 24เป็นพระคัมภีร์ที่เรารู้กันเป็นอย่างดีมากค 여러분 รับ 23절까지만 보면 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 그랬어요. ถ้าดูจนถึงข้อที่23ก็คือมวลมนุษย์ทุกคนได้เสื่อมจากพระสิริของพ 자, ระเจ้า 23절까지만 알더라. 그러면 죄인인 상태에 머무는 거예요. คือถ้ารู้ถึงแค่ข้อที่23คือหมายความว่าเราหยุดอยู่ในตำแหน่งของคนบาป 여러분 이 세상에 많은 종교가 이 세상에 많은 양심적인 사람들이 죄인인 것까지만 인정하고 거기에 머무는 거예요. คือศาสนานักศาสนาที่มากมายในโลกนี้เนี่ยคือจะติดตามจิตใต้สำนึกและจะไปหยุดอยู่ถึงแค่เป็นคนบาปครับ 이제 죄인이기 때문에 우리가 정말 헌신해야 된다. เพราะเราเป็นคนบาปเราต้องตั้งใจมากนะ 죄인이기 때문에 우리가 앞으로 착하게 살아야 된다. เพราะเราเป็นคนบาปเราต้องใช้ชีวิตให้ดีเป็นคนดี 내가 지은 죄보다 더 큰 선을 쌓아서 내가 이 죄를 갚아야 한다. เราต้องทำความดีมากกว่าบาปที่เรามีอยู่เพื่อชดใช้ความบาปนี้นะ 이게 사람들의 종교고 양심이었어요. นี่คือศาสนาของมนุษย์และจิตใต้สำนึกของมนุษย์ครับ 여기까지가 세례 요한의 세례였다는 거예요. จนถึงตรงนี้คือเป็นการบัพติศมาของยอห์นครับ 근데 중요한 건 24절인데요. แต่สิ่งที่สำคัญคือข้อที่24ครับ 24절은 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라. ในข้อที่24ได้บอกว่าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว 이게 예수님의 세례라는 거예요. นี่คือบัพติศมาของพระเยซูครับ 여러분 그날 아볼로는 브리스길라와 아굴라의 이야기를 들으면서 아하 이제야 내가 알겠어요. แล้วคู่สามีภรรยาปริสกิลาคู่นี้เนี่ยได้รู้ว่าอ๋อเมื่อตอนที่พวกอพอลโลได้ฟังเนี่ยก็ได้รู้ว่าอ๋อฉันได้รู้แล้ว 아 내가 지금까지 예수님의 문 앞에만 왔다 갔다 했네요. 안에 들어가지를 못하고. ฉันเนี่ยอยู่หน้าประตูของพระเยซูเท่านั้นและไปมาฉันไม่เคยได้เข้าไปข้างในเลย 예, 우리 제가 중국인 수양회를 캠프를 마쳤는데요. 지난 금요일에 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้จบงานของทางฝั่งจีนไป 우리 김다윈 목사님이 저를 농롯 빌리지에 구경시켜 주겠다고 저를 이렇게 데리고 갔어요. อาจารย์ดาวิดได้พาผมไปบอกว่าจะพาไปเยี่ยมชมที่สวนนงนุชครับ 아, 농롯 빌리지에 딱 들어가는데 막 그 코끼리들 그 동상 그 모조 코끼리들이 쫙 있는 거예요. แล้วตรงทางเข้าประตูก่อนจะเข้าประตูเนี่ยผมเห็นรูปปั้นช้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ 그 제가 야 농롯 빌리지 멋있다 그랬어요. ผมก็เลยพูดว่าโอ้ยสวนนงนุชโอ้ยสวยมากเลย 근데 그분이 여기는 입구 아직 입장도 안 한 거라 그러더라고요. แล้วอาจารย์เขาก็พูดว่าอ๋อนี่เป็นทางเข้ายังไม่เข้าเลยครับ 야 여기 뭐 이렇게 멋있는 거 많은데 여기서 그냥 보고 가도 되겠다. แต่ตรงนี้เนี่ยมีสิ่งที่สวยก็เยอะนะดูแค่นี้แล้วกลับไปก็ได้นะ 왜 그 앞에도 막
코끼리들 막 동상이 많고 막 수박 이따만한 수박도 있더라고. เพราะตรงทางเข้าเนี่ยคือมันก็มีช้างด้วยมีต้นไม้มีแตงโมลูกใหญ่เท่านี้ยังมีเลยครับ 막 바나나가 이만한 바나나 동상이 거기 있더라고. แล้วก็มีลูกปั้นกล้วยครับที่ใหญ่เท่านี้เลยครับ 야, 농넛 빌리지 멋있다. โอ้ยสวนนงนุชสวยมากเลย 근데 그분이 하는 말이 여기는 농넛 빌리지가 아니래요. แต่เขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่สวนนงนุช 입장도 안 한 거래요. ยังไม่เข้าไปข้างในเลย 야, 그래 이제 따라 계속 갔어요. ผมก็ตามไปเรื่อยๆครับ 그래 이제 입장을 딱 했는데 แล้วพอเข้าไปข้างใน 거기는 인형이 아니고 진짜 코끼리가 있더라고. เข้าไปข้างในไม่ใช่รูปปั้นครับ แต่มีช้างตัวจริงอยู่ข้างในครับ 여러분 아프리카에도 코끼리들이 있어요. ที่แอฟริกาเองก็มีช้างนะครับ 근데 태국 코끼리들은 춤을 추더라고. แต่ช้างประเทศไทยเต้นครับ 아프리카의 코끼리들은 춤을 배운 적이 없어요. แต่ช้างแอฟริกาไม่เคยเรียนการเต้นครับ 아, 태국 코끼리들은 쫙 그림을 그리더라고. ช้างประเทศไทยวาดรูปครับ 아프리카에도 코끼리들이 있는데 ที่แอฟริกาเองก็มีช้างนะครับ 아, 태국 코끼리들은 머리가 좋구나. อ๋อแต่ช้างประเทศไทยหัวดีนี่เอง 아마 태국 코끼리가 머리가 좋은 게 아니고 태국 사람들이 잘 가르친 태국 사람들이 머리가 좋은 거죠. ช้างประเทศไทยอาจจะไม่ได้หัวดีแต่ว่าคนไทยใช่ไหมครับที่สอนกับพวกเขาให้ได้ครับ 여러분 내가 그 안에를 들어가 보니까 야 아까 거기만 왔다가 돌아갔으면 야 어쩔 뻔했나. พอผมเข้าไปข้างในปุ๊บผมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยถ้าผมเข้าแค่ตรงทางเข้าแล้วกลับไปมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย 여러분 진짜 농넛 빌리지는 그 안에 있더라고요. สวนนงนุชที่แท้จริงมันอยู่ข้างในครับ 뭐 공룡도 많이 갖다 놨고 เอาไดโนเสาร์มาวางไว้เยอะมากครับ 이 사진 많이 찍었거든요. แล้วได้ถ่ายรูปเยอะมากเหมือนกันครับ 자, 마치 여러분이 아볼로가 그런 심정인 거예요. 야, 나는 아직까지 입장도 안 했구나, 예수님 안에. คือใจของอัปโปโลเป็นประมาณนี้ครับอ๋อฉันยังไม่เข้าไปถึงพระเยซูเลย 야, 나는 죄인인 것만 알아도 이게 예수 다 믿은 건 줄 알았네. แค่ฉันได้รู้ว่าเป็นคนบาปฉันคิดว่านี่คือการเชื่อพระเยซูทั้งหมดแล้ว 야, 알고 보니 내가 입장도 안 แต่พอ 했네. มารู้อีกทีหนึ่งฉันยังไม่เข้าเลยเหรอเนี่ย 그래, 제가 그분에게 당신은 요한 1서 1장만 알면 안 돼요. ผมก็เลยบอกกับเขาว่าคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องรู้แค่1 ยอห์นบทที่ 1เท่านั้น 그래서 นะครับ 제가 그분과 함께 히브리서 10장으로 가자고 했어요. ผมก็เลยพาเขาไปถึงฮิบรูบทที่ 10ครับ 여러분 히브리 10장에 놀라운 말씀들이 나오잖아요. ในพระคัมภีร์ฮิบรูบทที่ 10ก็จะมีพระคำที่อัศจรรย์อยู่ 자, มากมาย 당신 ใช่ 요한 ไหมครับ 1서에만 머물러 있지 말고 คุณอย่าหยุดเพียงแค่ยอห์นบทที่1ยอห์นบ 자, ทที่ 내가 농넛 빌리지에 입장하고 더 깊이 들어가 본 것처럼 เหมือนกับที่ผมเข้าไปในสวนนงนุชที่ลึกกว่านั้น แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่มากมาย 자, 이제 당신이 죄인인 것을 알았다면 ถ้าคุณได้รู้ว่าคุณเป็นคนบาปแล้ว 자, 이제 농넛 빌리지 안에 들어가는 것처럼 이 예수님의 마음 안에 들어가 봅시다. งั้นเหมือนกับที่เข้าไปในสวนนงนุชเราลองเข้าไปในใจของพระเยซูกันนะครับ 여러분 히브리 10장 12절에 뭐라고 이야기합니까? ในฮิบรูบทที่ 11절 10ข้อที่11ได้บอกว่าอะไรครับ 여러분 11절에 제사장마다 11절 제사장마다 매일 섬기며 자주 같은 제사를 드리되 이 제사는 언제든지 죄를 없게 하지 못하거니와 ในข้อที่11ได้บอกว่าฝ่ายปุโรหิตทุกคนก็ยืนปฏิบัติกิจอยู่ทุกวันโดยการนำเครื่องบูชานั้นโดยนำเครื่องบูชาอย่างเดียวกันมาถวายเนื่องๆเครื่องบูชานั้นจะลบล้างบาปไม่ได้เหรอ 자, 예수님이 오시기 전에 구약 시대 때에는 ก่อนที่พระเยซูจะลงมาในยุคพันธสัญญาเก่า 저 이스라엘의 제사장이라는 대표자들이 있었어요. คือจะมีปุโรหิตที่เป็นตัวแทนของคนอิสราเอล 자, 그들이 백성들 한 사람 한 사람을 위하여 속죄의 제사를 드렸는데 และพวกเขาได้ถวายเครื่องบูชาลบบาปเพื่อชาวอิสราเอลแต่ละคน 매일 섬기며 자주 같은 제사를 드리되 ปฏิบัติกิจอยู่ทุกวันโดยนำเครื่องบูชาอย่างเดียวกันมาถวายเนื่อง 여러분 사람이 한 번 딱 죄 짓고 그만 안 짓는다면 한 번만 용서 빌면 끝나죠. ๆถ้าคนทำบาปครั้งหนึ่งแล้วไม่ทำบาปอีกก็แค่ได้รับการอภัยแค่ครั้งเดียวก็จบครับ 그
근데 죄를 매일매일 죄를 짓잖아요. แต่คนมนุษย์เนี่ยคือทำบาปอยู่ทุกๆวันครับ 그리고 목사님도 매일매일 죄를 지으니까 매일매일 자백하고 죄를 용서해달라고 빈다는 거예요. เพราะฉะนั้นอาจารย์เองก็เลยพูดว่าสารภาพบาปอยู่ทุกๆวันเพราะว่าทำบาปอยู่ทุกๆวันครับ 그래요. 예수님이 오시기 전에 매일매일 섬기며 자주 같은 제사를 드렸어요. ใช่ครับก่อนที่พระเยซูจะลงมาเนี่ยต้องถวายกิจอย่างนั้นอยู่ทุกวันและนำเครื่องบูชาไปถวายอยู่ทุก 근데 วัน 이 제사는 언제든지 죄를 없게 하지 못했어요. แต่โดยการถวายเครื่องบูชานี้เนี่ยไม่สามารถจะลบล้างบาปได้ 왜 죄를 씻고 돌아서면 또 죄를 지으니까. เพราะเมื่อล้างบาปเสร็จแล้วหันหลังกลับก็ทำบาปอีก 여러분 그게 사람이잖아요. นั่นคือมนุษย์ครับ 자, 성경은 뭐라고 또 이야기합니까? พระคัมภีร์ได้พูดว่าอะไรอีกครับ 12절. ข้อที่12 자, 우리가 언제든지 죄를 잡게 하지 못했는데 เครื่องบูชานั้นจะลบล้างบาปไม่ได้เลย 12절. แต่ว่าในข้อที่ 오직 그리스도는 죄를 위하여 한 영원한 제사를 드리시고 하나님 우편에 앉으사 12แต่เมื่อพระคริสต์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องสัตวบูชา เพราะบาปแต่เพียงครั้งเดียวเป็นเครื่องบู 여러분 ชาลบล้างได้ตลอดไป 옛날에 드린 그 제사는 하루 동안의 죄를 사했고 เครื่องบูชาแต่ก่อนที่ได้ถวายล้างบาปของ1วัน 그 다음 제사는 1년 동안의 죄를 사했고 และเครื่องบูชาถัดมาได้ล้างบาปเป็นเวลา1 ปี 여러분 단 한 명의 죄를 사하던 제사가 있었고 มีการถวายบูชาที่ล้างบาปของเพียงคนคนเดียว 이스라엘이라는 한 민족의 죄를 사하는 제사가 있었어요. แล้วมีการถวายล้างบาปของทั้งเผ่าอิสราเอล 그러나 중요한 건 그 모든 제사는 장차 오실 예수 그리스도의 그림자였다는 거예요. แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการถวายบูชานี้เนี่ยเป็นเงาที่ของพระเยซูที่จะมาภายหลังครับ 여러분 내 손이 닿기 전에 이 테이블 위에 내 손에 그림자가 먼저 생기는 것처럼 เหมือนกับที่พอผมเอามือจะมาวางไว้บนโพเดียมเนี่ยจะมีเงาเนี่ยมาถึงโพเดียมก่อน 예수님이 이 세상에 오시기 전에 율법을 통해 이 속죄 제사를 통해 예수님의 윤곽을 우리는 알 수 있었다는 거예요. ก่อนที่พระเยซูจะลงมาบนโลกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะรู้รูปลักษณ์หรือลักษณะของพระเยซูก่อนที่พระเยซูจะมาครับ 자, 드디어 예수님이 이 땅에 오셨어요. แล้วในที่สุดพระเยซูก็ได้ลงมาบนโลก 예수님은 하루 동안의 죄를 사한 게 아니고 พระเยซูไม่ได้ล้างบาปของ1 วัน 1년 동안의 죄를 위해 제사들을 드린 게 아니고 เราไม่ได้ถวายบูชาของ1 ปีครับ 예, 12절 말씀대로 예수님은 죄를 위하여 한 영원한 제사를 드리셨다 그랬어요. แต่เหมือนกับในข้อที่12เป็นเครื่องบูชาที่ลบล้างบาปได้ตลอดไป 아멘. อาเมนไหมครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 영원한 제사를 드리시고 ได้ถวายบูชานิรันดร์ครับ 그리고 부활하셔서 하나님 우편에 앉으사 แล้วเมื่อฟื้นขึ้นทรงประทับเบื้องขวาของพระเจ้า 13절 그 후에 자기 원수들로 자기 발등상이 되게 하실 때까지 기다리시나니 ในข้อที่13เพื่อทรงคอยอยู่จนกระทั่งศัตรูของพระองค์ถูกนำมาเป็นแท่นรองพระบาทของพระองค์ 14절 ข้อที่14 저가 한 제물로 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하셨느니라 โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวพระองค์ก็ได้ทรงกระทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูร 여러분 ณ์เป็นนิจ 제가 이 이야기를 그 목사님하고 그 사모님에게 해주었단 말이에요 ผมได้พูดเรื่องนี้ให้กับอาจารย์และสาวนิมท่านนั้นครับ 여러분 그 사모님이 꾸벅 계속 졸고 있었는데 สาวนิมท่านนี้ก็กำลังหลับอยู่เรื่อยๆตลอดเลยครับ 제가 막 귀에다 대고 앞에서 막 움직여가면서 잠을 좀 깨워가면서 이 복음을 전했는데요. ผมก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐนี้โดยที่ไปข้างหูแล้วพูดไปแล้วเดินไปเดินมาไปแล้วก็พยายามปลุกเขาและสอนครับ 14절을 제가 그분에게 크게 읽어 주었을 때 이 사모님 눈을 번쩍 뜨시더라고요. แต่ตอนที่ผมได้อ่านข้อที่14นี้ด้วยเสียงดังเนี่ยอยู่ที่สามนิมหลังจากอ่านเสร็จอยู่ที่สามนิมท่านนี้ก็ลืมตาโตขึ้นมาครับ 아하! อาฮ่า 아하! 아하! 저가 한 제물로 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하셨느니라. โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวพระองค์ก็ได้ทรงกระทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์เป็นนิจ 이 사모님 눈이 딱 떠지면서 우리가 거룩하게 됐네요. สาวนิมคนนี้ก็ลืมตาขึ้นมาแล้วพูดว่าเอ้าเราได้รับการช
ำระให้บริสุทธิ์แล้วนี่ 아, 하나님이 우리를 영원히 온전케 하셨네요. อ๋อพระเจ้าทรงทำให้เราสมบูรณ์เป็นนิดแล้ว 자, 이 말씀을 알기 전까지는 아, 매일매일 자백하고 용서를 빌어야 되는구나. ก่อนที่จะรู้พระคำนี้เนี่ยอ๋อเราต้องสารภาพบาปและอภัยต้องได้รับการอภัยบาปอยู่ทุกๆวันนี่เอง 매일 죄를 지으니까 매일 용서를 비는 게 이게 예수를 믿는 거야. 그런 줄 알았다는 거죠. เพราะทำบาปอยู่ทุกวันก็เลยต้องได้รับการอภัยบาปอยู่ทุกวัน คิดว่านี่คือการเชื่อพระเยซู 이 말씀을 보기까지 알기까지 จนก่อนจะรู้จักพระคำนี้ครับ 근데 이 말씀을 딱 마음에 깨닫는 순간 더 이상 내가 죄를 용서해달라고 자백할 일이 없네요. 왜? 하나님이 볼 때 우리는 영원히 온전케 되었기 때문에 แต่เมื่อเข้าใจในพระคำนี้เราไม่ต้องสารภาพบาปและอภัยบาปกับพระเจ้าอีกต่อไปแล้วนี่เพราะว่าได้อภัยบาปได้ไปเป็นนิดแล้วครับ 농노빌리지 입장하기 전까지는 야, 이 코끼리들 이 동상들 많다. ก่อนที่จะเข้าในสวนนงนุชโอ้ยช้างเหล่านี้รูปปั้นช้างเหล่านี้โอ้ยเยอะมากเลย 야, 농노빌리지 โอ้ย 멋있다. สวนนงนุชเท่มากสวยงามมาก 그게 농노빌리지 전부 단주 안다면 그거는 너무 우스운 얘기잖아요. แล้วถ้าคิดว่าสวนนงนุชนั้นนั่นคือทั้งหมดของสวนนงนุชก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าตลกมาก 그 안에 들어가면 เมื่อเข้าไปข้างใน 춤추는 코끼리도 있고 มีทั้งช้างที่เต้น 그림 그리는 코끼리도 มี 있고 ทั้งช้างที่วาดรูป 진짜 멋있는 농노빌리지 그 정원이 그 안에 있잖아요. แล้วสวนที่สวยงามจริงอยู่ข้างในครับ 그래 딱 들어보면 아, 이 사람 겉에만 있다가 온 사람인지 안에 들어갔다가 온 사람인지 여러분 들어보면 알아요 몰라요? เมื่อทุกท่านฟังก็จะรู้ได้ทันทีใช่ไหมครับอ๋อคนนี้เป็นคนที่เคยเข้าไปข้างในหรือเป็นคนที่เคยยังไม่เข้าไปข้างในแล้วอยู่ข้างนอกอย่างเดียวรู้ไหมครับ 딱 들어보면 알죠? ฟังแล้วรู้เลยใช่ไหมครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 여러분 그런 거예요. 만만 아볼로와 양난 브리슬라가 들어보니까 아, 이 아볼로가 성경을 말하긴 말하는데 เมื่อปริสซิลลาคู่สามีภรรยาคู่นี้ได้ฟังปุ๊บเฮ้ยอโปโลคนนี้ก็รู้พระคัมภี 야, ร์อยู่นะ 예수에 관하여 말하긴 하는데 เขาพูดถึงพระเยซูอยู่ก็จริงนะ 야, 예수님 안에 들어가 본 사람은 아니다. แต่ไม่ใช่คนที่เคยเข้าไปในพระเยซู 야, 이 사람 요한의 세례까지만 알고 있구나. เขารู้ถึงแค่บัพติศมาของยอห์น 그래 이제 불러다가 정중하게 복음을 자세하게 풀어 설명한 거예요. ก็เลยเรียกมาคุยและอธิบายถึงข่าวประเสริฐอย่างละเอียดอย่างชัดเจนครับ 자, 여기 15절 볼게요. จะดูในนี้ในข้อที่ 15 นะครับ 자, 또한 히브리서 10장 15절 또한 성령이 우리에게 증거하시되 และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นทรงเป็นพยานให้แก่เราด้ว 자, ย 이제 거룩한 성령께서 뭐라고 증거하시느냐면 พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เป็นพยานอะไรให้เราครับ 16절 주께서 가라사대 그날 후로는 저희와 세울 언약이 이것이라 하시고 내 법을 저희 마음에 두고 생각에 기록하리라. ในข้อที่ 16 ครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่านี่คือพันธสัญญาซึ่งเราจะกระทำกับเขาทั้งหลายหลังจากสมัยนั้น เราจะบรรจุพระธรรมไว้ในใจของเขาทั้งหลาย และเราจะจารึกพระธรรมนั้นไว้ในจิตใจของเขาทั้งหลาย 자, 예수님께서 우리를 거룩하고 영원히 온전케 하시기 위하여 제물이 되셨어요. 십자가에서 피 흘리셨어요. พระเยซูทรงเป็นเครื่องถวายบูชาครับได้ทรงหลั่งเลือดบนกางเขนครับเพื่อจะล้างบาปของเราครับ 그 후로 우리의 마음과 우리의 생각에 기록할 새 언약이 있다. หลังจากนั้นมีพันธสัญญาใหม่ครับที่จารึกไว้ในใจของเรา 그 새 언약이 뭐냐? พันธสัญญานี้คืออะไร 17절 ในข้อที่ 17 ครับ 저희 죄와 저희 불법을 내가 다시 기억지 아니하리라. และเราจะไม่จดจำบาปกับการอาธรรมของเขาทั้งหลายอีกต่อไป 18절 ข้อที่ 이것을 사하셨은즉 다시 죄를 위하여 제사 드릴 것이 없느니라. 18 เมื่อมีการลบบาปแล้วก็ไม่มีการถวายเครื่องบูชาลบบาปอีกต่อไป 자, 히브리서의 이 말씀을 알기 전까지 그 목사님은 아, 요한 1서 말씀대로 나는 매일매일 자백하고 용서를 빌어야 해. ก่อนที่จะรู้พระคำในพระคำฮิบรูนี้อาจารย์ท่านนี้คิดว่าใช่ฉันทำบาปอยู่ทุกวันก็ต้องได้รับการอภัยบาปอยู่ทุกวันต้องไปขอ 그 본인뿐만 아니라 그 교회에 나오는 교인들에게 그대로 가리키는 거예요. 아볼로처럼. ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเขาอย่างเดียวครับ แต่ก็ไปพูดและสอนกับสมาชิกโบ
ของเขาอย่างนั้นเหมือนกับอพอลโลครับ 여러분 그러나 이 히브리서의 정확한 영원한 속죄에 대한 말씀을 정확하게 알고 나니까 แต่หลังจากที่ได้รู้พระคำที่ชัดเจนนี้ครับในฮิบรู 하나님이 거룩하게 했는데 어떻게 죄인이라고 고백할 수 있어요? พระเจ้าทรงชำระให้บริสุทธิ์แล้วเราจะสารภาพบาปว่าเป็นคนบาปได้ยังไงครับ 영원히 온전케 하셨다고 하는데 어떻게 또 죄 용서해달라고 말할 수 있겠어요? ได้บอกว่าถึงความสมบูรณ์เป็นนิดแล้วเราจะสารภาพบาปได้ยังไงครับ 이 정확한 복음을 알기 전까지는 그게 진짜인 줄 알았는데 จนก่อนจะรู้ข่าวประเสริฐที่แท้จริงนี้ที่ผ่านมาก็จะคิดมาตลอดว่าสิ่งนั้นคือความจริง 그건 농넛 빌리지 껍데기에 불과했다는 걸 알게 된 거예요. แต่ได้มารู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่เปลือกนอกของสวนนงนุษเท่านั้น 2015년도 5월 달이었습니다. ในปี 2015 เดือนที่ 5 ครับ 제가 한국에서 그때는 이제 이렇게 목회하고 있을 때였는데요. ตอนนั้นเป็นตอนที่ผมกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ที่เกาหลีครับ 하루는 어떤 그 선배 목사님에게 제게 전화가 왔어요. วันหนึ่งครับก็มีอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยโทรมาหาผม 신 목사 지금 뭐 하고 있나? อ้าวอาจารย์ชิมกำลังทำอะไรอยู่เหรอ 자네 안 바쁘면 지금 빨리 준비해서 인천 공항으로 우리 대학생들을 한 팀 만들어서 가주기를 바란다. ถ้าเธอไม่ยุ่งนะช่วยรีบทำทีมนักศึกษาเนี่ยไปที่สนามบินหน่อย 목사님 무슨 일이십니까? อาจารย์ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ 에스와티니 교육부 장관님이 지금 곧 오늘 오후에 인천공항에 도착하실 예정이야. รัฐมนตรีทางด้านการศึกษาของประเทศเอสวาทินีเนี่ยกำลังจะมาถึงที่สนามบินอินชอน 그 에스와티니 교육부 장관님은 장관님이시면서 동시에 또 이제 목사님이셨어요. คือรัฐมนตรีทางด้านการศึกษาของเอสวาทินีท่านนี้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีด้วยแล้วก็เป็นศิษยาภิบาลด้วยครับ 그 제가 이제 불과 한 달 전에 그분 교회에 초대를 받아서 그분 교회에서 말씀을 전했었어요. แล้วเมื่อ1 เดือนก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยได้รับการเชิญไปที่โบสถ์ของเขาและไปสอนพระคำที่โบสถ์ของเขา 3일 동안 그 목사님 집에서 이제 먹고 자고 같이 살면서 ได้กินนอนอยู่กับบ้านของอาจารย์ท่านนั้นได้อยู่ด้วยกัน 그래 그분하고 이제 제가 이제 많이 친하니까 저에게 연락을 주신 거예요. ผมจะสนิทกับอาจารย์ท่านนั้นมากก็เลยติดต่อมาหาผมครับ 근데 이제 그 목사님이 내게 이야기하기를 그분이 한국에 오시기는 오시는데 무슨 행사, 무슨 이유로 한국에 오는지는 모른다는 거예요. อาจารย์ก็พูดว่าเขามาที่ประเทศเกาหลีก็จริงแต่ไม่รู้ว่าเขามาเพราะอะไรเพราะงานอะไร 네, 우선 우리가 공항에 가서 이제 그분이 한국으로 입국하실 때 그분을 맞이했어요. 사진 올려주세요. ยังไงก็ตามครับคือตอนที่เขาเข้ามาที่สนามบินเนี่ยก็จะไปต้อนรับเขาขอรูปด้วยนะครับก็ต้อนรับเขาแล้วก็ไปเชิญต้อนรับเขาอย่างนี้ครับ 2015년 5월 18일 날짜가 있네요. มีวันเขียนไว้ใช่ไหมครับในปี 2015 นะครับ 장관님 너무 반갑습니다. ยินดีมากเลยครับ 무슨 일로 한국에 이렇게 오셨습니까? แต่ท่านเดินทางมาที่ประเทศเกาหลีด้วยธุระอะไรหรอครับ 바로 그 다음 날부터 한국의 인천 송도라는 구역에서 유네스코 포럼이 있다는 거예요. เขาก็ได้บอกว่าคือวันถัดมาจากที่เขาลงเครื่องเนี่ยจะมีฟอรัมของยูเนสโกครับที่ซงโดเป็นเมืองหนึ่งในอินชอน 유네스코 포럼은 한 10년 정도에 한 번씩 열리는 세계 최고 교육 지도자들의 이제 모임이었어요. คือฟอรัมยูเนสโกนี้เนี่ยเป็นฟอรัมที่ใหญ่มากครับที่จัด10 ปี1 ครั้งของผู้นำทางด้านการศึกษาจะมารวมตัว 알게 된 사실은 전 세계 한 150여 개 국가의 교육부 장관, 차관 혹은 그 대표들이 인천에 회의를 한다는 거예요. แล้วได้มารู้ว่าจะมีการประชุมของไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือว่าท่านรองรัฐมนตรีของด้านการศึกษาเนี่ยมา150 กว่าประเทศเนี่ยมารวมตัวกันและประ 근데 ชุม 참 놀랍게도 그 똑같은 기간에 인천에서 박옥수 목사님 성경 세미나가 있었어요. แต่สิ่งที่แปลกมากเลยครับคือมีงานอบรมของอาจารย์พาร์คในวันเดียวในช่วงเวลาเดียวกันกับงานนั้นครับ 그래서 제가 이제 우리 선배 목사님들에게 이야기했죠. 목사님 이제 내일부터 유네스코 포럼이 이 도시에서 개최된대요. ผมก็เลยไปบอกกับอาจารย์ผู้ใหญ่กับ
กับพวกอาจารย์ผู้ใหญ่ครับว่าอ๋อจะมีงานของยูเนสโกโฟรัมที่ตรงนี้แบบนี้นะครับ 아, 그래서 그 장관님이 오신 거구나. อ๋อท่านรัฐมนตรีก็เลยมาเพราะอย่างนี้นี่เอง 정말 그때 인천공항에는 막 수많은 그 장관 그리고 그 환영하는 인파로 인해 정말 분주하고 사람들이 많았었어요. ที่สนามบินอินชอนเนี่ยคือจะมีคนเยอะมากครับจะมีกลุ่มคนที่คอยต้อนรับพวกรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีเนี่ยเยอะมากครับ 근데 목사님들이 저에게 이야기하는데 야, 심영재 교육부 장관님을 그 나라에 가서 만나는 건 정말 쉬운 일이 아니야. แล้วอาจารย์ก็พูดอย่างนี้ครับนี่บัตเตอร์ชิมการที่จะพบกับท่านรัฐมนตรีด้านการศึกษาที่ประเทศนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ 근데 전 세계에 그 수많은 장관님들이 인천에 오신다는 건 정말 좋은 기회다. แต่การที่รัฐมนตรีเหล่านี้จะมาที่อินชอนเนี่ยเป็นโอกาสดีมากเลย 이 자네는 인천 성경 세미나 참석하지 말고 학생들과 팀을 만들어서 장관님들을 만나러 그 포럼 장소로 가라. เธอเนี่ยไม่ต้องเข้าร่วมงานอบรมที่อินชอนเธอเนี่ยไปสถานที่ฟอรัมที่มีรัฐมนตรีมากมายเนี่ยไปร่วมดีกว่าและจัดทีมนักศึกษาไป 근데 어떤 일이든 이런 중요한 일을 맡는다는 건 상당히 좀 부담스러운 일이죠. ไงก็ตามครับการที่จะรับหน้าที่ที่สำคัญแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หนักใจครับ 오늘도 이제 간증 시간에 숙소를 맡은 형제가 이렇게 부담스러우면서 어려웠지만 하나님이 또 어떻게 도우셨는지 또 종을 통해 뭘 배웠는지 간증을 하셨는데 เหมือนกับบราเดอร์ที่ได้ให้คำพยานเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ให้คำพยานถึงการรับผิดชอบหน้าที่ที่พักแล้วก็ได้รับมีปัญหายังไงหนักใจยังไงแล้วก็ได้รับจิตใจของผู้รับใช้ยังไง 아, 예, 목사님 너무 좋은데요. 나 말고 다른 사람이 하면 좋겠어요. ผมก็ได้บอกกับอาจารย์อย่างนั้นครับโอ้ยอาจารย์ดีมากเลยครับแต่ไม่ใช่ผมให้คนอื่นไปดีกว่าครับ 아니, 자네가 가. ไม่เธอไป 아, 예. อ๋อครับ 그래 이제 청년들과 함께 그 포럼 장소로 우리가 팀을 만들어 이동하고 있었어요. เราก็ได้จัดทีมกับพวกเยาวชนครับแล้วกำลังไปที่สถานที่จัดฟอรัม 근데 차 안에 여러 사람이 이제 있었는데 아무도 뭐라 말하는 사람이 없는 거예요. ในรถก็มีคนนั่งอยู่เยอะอยู่นะครับแต่ไม่มีใครพูดอะไรสักคำครับ 왜냐면 이제 갑자기 우리가 이제 팀을 만들어서 가기는 가는데 พออยู่ดีก็เป็นทีมขึ้นมาทันทีแล้วก็ไปครับ 우리가 뭘 해야 될지는 아무도 모르겠는 거예요. แต่ไม่มีใครรู้สักคนว่าเราต้องไปทำอะไรครับ 장관님들을 어떻게 우리가 만나지 무슨 방법으로? ต้องไปเจอพวกรัฐมนตรีเหล่านี้ยังไงด้วยวิธีไหน 길거리에 서가지고 장관님 ไปยืนอยู่ตรงถนนแล้วก็รัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี 그래가지고 만날 수 있는 게 เรียก 아니잖아요. อย่างนี้ไม่ใช่จะเจอได้ครับ 어쨌든 가라고 하니까 우린 갔어요. แต่ยังไงก็ตามบอกให้ไปเราก็เลยไปครับ 그래 이제 차를 딱 주차해놓고 우리가 그 컨퍼런스가 열리는 회의 장소 가까운 데까지 걸어서 이렇게 가고 있었는데 แล้วก็จอดรถแล้วกำลังเดินไปสู่สถานที่คอนเฟอเรนซ์ที่เขาจัดงาน 주변에는 정말 각국의 그 외국인들이 많았어요. คือรอบข้างเนี่ยคือก็มีคนต่างชาติอยู่เยอะมากครับ 자 이제 우리가 이제 오기는 왔는데 뭘 어떻게 시작을 하지? เรามาถึงแล้วก็จริงแต่เราจะเริ่มต้นยังไงกันดีนะ 그렇게 이제 우두커니 서 있었는데 และเราก็ยืนอยู่อย่างนั้นนิ่งๆครับ 어떤 얼굴이 까만 아프리카 사람 한 분이 막 가다가 우리를 보더니 아하 IYF 와우 반가워요 IYF แต่อยู่ดีก็มีคนผิวดำคนหนึ่งเดินมาแล้วมองดูเราแล้วก็อาฮะโอ้ย IYF ว่ายินดีมากเลย IYF 우리가 IYF인 걸 어떻게 알았지? อ้าวพวกเขารู้ได้ไงว่าเราเป็น IYF 야 너희들이 들고 있는 가방에 IYF라고 써 있잖아 กระเป๋าที่พวกเธอถืออยู่มันเขียนว่า IYF ไม่ใช่เหรอ 우리 IYF 어떻게 우리를 아느냐고 อ้าวใช่เราเป็น IYF พวกคุณรู้ได้ยังไงรู้จัก IYF ได้ยังไง 나는 서부 아프리카 감비아의 장관 비서인데 อ๋อฉันเป็นเลขาของท่านรัฐมนตรีที่กัมเบียประเทศกัมเบียที่แอฟริกา 작년에 우리 장관님과 함께 IYF 월드 캠프에 참석했었어요 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ได้เข้าร่วม World Camp เกาหลีกับท่านรัฐมนตรี 그때 우리가 그 마인드 강연 그게 너무 좋았고요 แล้วเราได้ฟังเรื่องบรรยายเรื่องโลกของจิตใจแล้วรู้สึกว่ามันดีมากเลย 나의 보스 나의 장관님은 지금도 감비아에서 한국의 그
마인드 강연 이야기를 지금도 하신다고. คือบอสของฉันคือท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่อง My Training ที่ได้ไปฟังที่เกาหลีอยู่เลย 아, 그 올드 캠프 다시 가고 싶다고. แล้วบอกว่าจะไปที่ World Camp อีก 나 좀 바빠서 가야 되는데. ตอนนี้ฉันยุ่งมากเลยจะต้องไป 다음에 또 그 캠프 초청해 주세요. เดี๋ยวเชิญพวกเราไปที่แคมป์นั้นอีกนะ 카쿤캅. ขอบคุณครับ 갔어요. แล้วเขาไปครับ 그 순간 우리가 이야, 그래 우리가 IOIF지. แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าใช่แล้วพวกเราเป็น IOF นี่ 자, 뭘 어떻게 해야 될지 우리는 정말 몰랐는데. จริงๆพวกเราไม่รู้เลยครับว่าเราต้องทำอะไรยังไงครับ 야, 다른 것 말고 우리 지나가는 모든 외국인들에게 악수부터 하고 인사부터 하자. เราไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วอย่างแรกเลยเราไปทักทายและจับมือกับคนต่างชาติก่อนดีกว่า 여러분 사실 이제 저도 한국 사람이지만 คือความจริงผมเองก็เป็นคนเกาหลีนะค 이 รับ 한국 사람들이 조금 이렇게 그 친화력 이런 게 좀 부족해요. คือคนเกาหลีมันจะอ่อนด้านเรื่องคือความสัมพันธ์ครับ 그 저기 아프리카에서 제가 아침마다 이렇게 막 이렇게 조깅을 하는데 คือตอนที่ผมอยู่ที่แอฟริกาใช่ไหมครับผมก็จะวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ที่แอฟริกาอยู่ทุกเช้าครับ 길에서 만나는 모든 사람하고 다 인사해요. แต่เจอคนอยู่ข้างทางทุกคนจะมาทักทายกันหมดครับ 아, 굿모닝, อ๋อ Good morning 모닝 모닝, อ๋อ Good morning morning 맘카세 มัมโมคาเซ 다 인사해요. ทุกคนทักทายหมดเลยครับ 그냥 지나가는 사람 거의 다 이렇게 눈으로라도 คือคนที่เดินผ่านไปต่อให้ไม่พูดใช้ตาครับ 다 인사해요. ทุกคนทักทายกันหมดครับ 근데 한국 사람들은 지나가다가 인사하려면은 딴 데 쳐다봐요. แต่อย่างคนเกาหลีนะครับเดินผ่านพอทักทายปุ๊บมองไปที่อื่นครับ 휴대폰 쳐다보고. มองมือถือ 휴대폰 온 것도 없어. มือถือก็ไม่ได้มีอะไรเข้านะครับ 그리고 한국 사람 막 안녕하세요, 안녕하세요 인사하면 ถ้าคนเกาหลีไปทักทายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ 안녕하세요, 안녕하세요. อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ 좀 이렇게 어색해하는 그런 게 있어요. คือจะมีอารมณ์ประมาณนี้ครับที่ไม่ค่อยรู้สึกมีความสัมพันธ์ที่ดีสักเท่าไหร่ 그러니까 이 많은 외국인들이 한국에 와서 회의를 하는데 แต่คนต่างชาติมากมายมาที่เกาหลีแล้วมาประชุม 한국 사람하고 막상 이렇게 교류할 기회가 그들은 많지 않았던 거예요. พวกเขาไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้มีเหมือนกับมาแลกเปลี่ยนกับคนเกาหลีครับ 근데 우리 IOIF 학생들이 다가가가지고 how are you? Nice to meet you. 사와디캅. แต่พวกนักศึกษาเกาหลีเราก็เข้าไปแล้วเข้าไปหาสวัสดีครับ Nice to meet you 다들 반가워하는 거예요. ทุกคนยินดีดีใจกันหมดครับ 막 인사하다 보면은 그래 나는 아프리카 단기 선교 갔다 왔어요. พอทักทายกันไปก็จะพูดว่าอ๋อฉันเนี่ยเคยไปเป็นอาสาสมัครที่แอฟริกา 여러분 우리 단기 선교 갔다 온 학생들이 평상시에는 좀 이렇게 희미하게 좀 지내다가 คือโดยทั่วไปแล้วพวก GNC ที่ไปต่างประเทศกลับมาจะอยู่นั่งนิ่งๆแล้วจะดูหดหู่ครับ 자기 나라에 갔다 온 사람이나 그 이웃 나라 사람들하고 만나면 갑자기 막 변하잖아요. แต่พอไปเจอกับผู้คนที่เคยไปประเทศนั้นมาปุ๊บจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันทีครับโอ้ยดีใจเย้อะไรอย่างนี้ครับ 우리 단기 선교사들 그렇죠, 그죠? พวกเรา GNC ที่ไปมาเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ 평상시는 예배 시간에 그냥 ตอนทั่วไปตอนนมัสการก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ 졸다가 จากที่หลับอยู่ 뭐 자기 갔다 레소토 พอเจอเลสโทใช่ไหมครับโอ้ยเลสโทเหรอเลสโทเหรอเลสโท 레소토는 나의 제2의 고향이에요. อ๋อเลสโทเป็นบ้านเกิดที่2ของฉัน 두멜랑 ดูเบลัง 평상시에는 이렇게 힘이 없이 이렇게 ตอนทั่วไปก็จะอยู่แบบไม่มีแรงแบบนี้ครับ 오늘 교회 갈까 말까 วันนี้จะไปโบสถ์ดีหรือไม่เนี่ย 그러다가 야 레소토에서 손님 왔어 แต่พอได้ยินว่ามีคนมาจากเลสโท 레소토 เอาเลสโท 그러면서 막 뛰어온단 ก็ 말이에요. จะวิ่งมาครับ 이 단기 선교사들 속에 만들어진 그 DNA가 있어요. มันจะมี DNA ที่ถูกสร้างขึ้นใน GNC ครับ 그래 막 그 거리에서 막 지나가는 사람들하고 다 악수하고 친구가 됐어요. แล้วก็เลยไปทักทายกับคนที่เดินผ่านมาแล้วกลายเป็นเพื่อนกันหมดเลยครับ 자, 그분들은 장관은 아니지만 ถึงพวกเขาจะไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับ 장관 비서라든가 자- 비서의 친구라든가 จะเป็นเลขาของรัฐมนตรีหรือจะเป็นเพื่อนเลขาอะไรประมาณนี้ค 또 รับ 뭐 기자들이라든가 หรือจะเป็นนักข่าว 또 스태프들이었어요. หรือจะเป็นพวกสตาฟครับ 그러니까 한 다리 두 다리만 걸치면 장관님을 우리에게 소개시켜 줄 수 있는 사람들이었어요. คือเป็นผู้คนที่สามารถจะเชื่อมโยงและแนะน
รัฐมนตรีให้กับเราได้ครับ 그래 우리가 그 3일 동안 62개국의 장관 혹은 차관님들과 만날 수 있었어요. แล้วในช่วงเวลา3 วันนั้นเนี่ยเรามีโอกาสได้พบกับท่านรัฐมนตรีและรองรัฐมนตรีใน62 ประเทศครับ 하루는 저녁에 장관님들이 회의를 마치고 이제 쭉 회의장 바깥으로 나오는 그 시간인데요. วันหนึ่งครับเป็นช่วงเวลาที่พวกรัฐมนตรีได้ประชุมเสร็จและกำลังเดินออกมาจากห้องประชุม 우리 이제 대학생들이 아프리카 전통복을 입고 그 길목에 서서 그날 아카펠라를 막 불렀어요. แล้วนักศึกษาเราก็ไปยืนอยู่ตรงทางเดินที่เดินผ่านไปผ่านมาและร้องเพลงอะคาเปลล่าของแอฟริกา 장관님들이 지나가다가 깜짝 놀란 거예요. แล้วพวกรัฐมนตรีเดินผ่านไปแล้วตกใจกันมาก 야, 쟤네들 누구야? อ้าวพวกเขาคือใคร 한국 학생들이 우리나라 말로 이야기하네, 노래 부르네. พวกนักศึกษาเกาหลีร้องเพลงเป็นภาษาของเราเหรอเนี่ย 그래 이제 우리와 정말 친구가 되기 시작을 แล้ว 했어요. เริ่มกลายเป็นเพื่อนของเราจริงๆครับ 근데 박 목사님이 저에게 이야기했어요. แล้วอาจารย์พาร์คก็ได้บอกกับผมครับ 야, 이번 주 집회 마치는 날이 토요일인데 อาทิตย์นี้จบงานอบรมวันเสาร์ 야, 토요일에 그 장관님들을 우리 IOIF 인천센터에 초대하면 좋겠다. เรียนเชิญพวกรัฐมนตรีมาที่ศูนย์ที่อินชอนของเราที่ IWF Center ที่นั่นเนี่ยจะดีมากเลย 지금 저 사진에 나오는 분은 레소토 교육부 장관님인데요. และคนที่อยู่ในรูปนี้เป็นรัฐมนตรีของเลสโซโตครับ 그 장관님이 정말 한국 학생들이 우리나라 언어로 노래 부른다 하고 정말 반가워하셨어요. พวกคือรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยเห็นนักเรียนเนี่ยร้องเพลงเป็นภาษาของเขาและดีใจมากครับ 금요일에 모든 그 유네스코 행사가 끝나는데 วันศุกร์งานยูเนสโกนั้นจะจบลงทุกอย่าง 뭐 토요일에 센터에 초대를 했을 때 너무너무 반가워하셨어요. ตอนที่เชิญไปในเซ็นเตอร์ตอนวันเสาร์พวกเขาดี 제가 ใจมาก 저번에 ครับ 호텔로 이제 모시러 갔어요. ผมก็ได้ขับไปที่โรงแรมเพื่อจะเหมือนรับเขามาครับ 근데 저분을 모시러 이제 갔는데 호텔 로비에서 웬 부인 한 분이 저한테 다가오더니 혹시 IOIF에서 왔느냐고 나에게 묻더라고요. คือผมไปเพื่อจะรับเชิญรัฐมนตรีท่านนี้ แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตรงหน้าล็อบบี้แล้วมาหาผมแล้วบอกว่าคุณมาจาก IOIF หรือเปล่า 저 중간에 앉아 있는 저분이신데 เป็นคนนั้นตรงที่นั่งอยู่ตรงกลางตรงเนี้ยครับผู้หญิง 이분이 누구지? 어느 나라 사람이지? ผมก็กำลังคิดครับคนนี้คือใครนะประเทศอะไรนะเนี่ย 그분이 말하기를 오늘 아침에 내 친구 장관님으로부터 IOIF에 대한 이야기를 들었어요. เขาก็พูดว่าเช้าวันนี้เพื่อนรัฐมนตรีของฉันเนี่ยได้พูดถึงเรื่อง IOIF 오늘 그 장관 친구가 IOIF 센터에 초대받아 간다는데 나도 가고 싶어서 여기에 당신 만나러 온 거예요. แล้วเพื่อนคนนี้บอกว่าจะไปเซ็นเตอร์ในวันนี้ และฉันก็อยากจะไปด้วยฉันก็เลยมารออยู่ตรงนี้ 나는 키리바스의 교육부 장관님이라고. ฉันเป็นรัฐมนตรีในประเทศคิริบัต 죄송하지만 저는 그때 키리바스라는 나라를 처음으로 들어봤어요. ขอโทษนะครับตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมเคยได้ยินชื่อประเทศคิริบัตครับ 태평양의 저 먼 나라 그 작은 섬나라 키리바티의 교육부 장관이셨던 거예요. เป็นรัฐมนตรีด้านการศึกษาในประเทศหมู่เกาะที่อยู่ไกลมากภาคโน้นในประเทศคิริบัตครับ 나도 IOIF 센터에 갈 수 있나요? ฉันไปที่ศูนย์ IWF Center ที่นั่นได้ด้วยได้ไหม 갈 수 있죠. ไปได้สิครับ 장관님. ท่านรัฐมนตรี 저 등치 큰 장관님이 막 펄쩍 뛰며 좋아하더라고요. แล้วท่านรัฐมนตรีที่ตัวใหญ่คนนั้นเนี่ยก็กระโดดโลดเต้นดีใจมากครับ 그래 그날 5분의 장관님들이 인천 센터에 오시게 된 거예요. แล้วรัฐมนตรี3ท่านครับก็ได้มาที่ศูนย์เซ็นเตอร์ที่อินชอนครับ 에스와티니, 보츠와나 그리고 레소토, 키리바티 ก็จะมีเอสวาทีนีโบชัวนาเลโซโต 베냉 장관님은 그 전날 오셨었고 รัฐมนตรีเบเนงมาก่อนวันนั้นครับ 여러분 목사님이 그들을 인천센터에 초대하는 이유가 뭡니까? สาเหตุที่อาจารย์เรียนเชิญพวกเขาไปที่ศูนย์เซ็นเตอร์ที่อินชอนเพราะอะไรครับ 한국 음식을 맛있게 대접해 드리고 ต้อนรับอยากจะต้อนรับพวกเขาให้ได้ทานอาหารเกาหลีที่อร่อย 그리고 목사님 그들에게 정중하게 영접하면서 그분들에게 IOIF를 소개하고 그 나중에 보여주세요. 아니, 야, 해도 복음을 달라, 전하셨어요. ก็ได้อาจารย์ก็ได้ต้อนรับพวกเขาอย่างดีแล้วก็ได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐให้กับพวกเขาครับ 이 장관님들이 하나같이 박 목사님에게 우리나라의 IOIF를 시작해 주세요. แล้วอาจารย์ก็ได้บอกกับรัฐมนตรีพวกเขาด้วยสิ่งที่เหมือนกันก็คือเริ่มต้น IWF ที่ประเทศนั้นให้หน่อย 정말 그분들의 초대로
저는 2달 뒤에 레소토를 처음 방문하게 되었습니다. ด้วยการเรียนเชิญจากพวกเขาครับหลังจากนั้น2 เดือนผมก็ได้ไปที่เลโซโทเป็นครั้งแรก 또 ครับ 사실 제가 지금 짐바브웨 선교사인데요. ความจริงตอนนี้ผมเป็นมิชชันนารีอยู่ในประเทศซิมบับเวครับ 그때 짐바브웨에는 교회는 있었지만 선교사가 없었어요. ณตอนนั้นที่ซิมบับเวมีโบสถ์แต่ไม่ได้มีมิชชันนารีครับ 그래 이제 짐바브웨 선교사로 어떤 젊은 전도사님이 파송이 결정이 됐었어요. ได้มีคือมิชชันนารีท่านหนึ่งครับที่ยังหนุ่มอยู่เนี่ยคือได้ถูกส่งไปที่ซิมบับเวครับ 내가 이야기했어요. 아 형제, 야 자네 앞으로 짐바브웨 가서 일할 거잖아. ผมก็เลยบอกกับเขาครับบราเดอร์ได้ยินว่าต่อไปเธอจะไปทำงานที่ซิมบับเวเหรอ 야 짐바브웨 저 장관님도 오셨을 거야 분명히. แล้วมีรัฐมนตรีจากประเทศซิมบับเวมาด้วยนะน่าจะมาด้วย 야 자네 짐바브웨 장관님 만나면 얼마나 나중에 반갑겠어. ถ้าตอนหลังได้พบกับรัฐมนตรีที่ซิมบับเวเนี่ยจะดีใจมากขนาดไหน 네, 그래 가지고 이제 짐바브웨 장관님을 만난 거예요. จนในที่สุดก็ได้พบกับรัฐมนตรีของประเทศซิมบับเว 근데 그분은 이제 토요일에 출국일이어 가지고 센터까지는 이제 못 오셨고 แต่ท่านนั้นเนี่ยคือจะเดินทางกลับวันเสาร์ก็เลยมาที่เซ็นเตอร์ไม่ได้ 아침에 이제 호텔로 가서 그분과 아침 식사를 하면서 인사하고 IYF를 소개했어요. ช่วงเช้าเราก็เลยไปพบเขาทานข้าวเช้าร่วมกันที่โรงแรมแล้วก็ได้ทักทายกันครับ 제가 그 장관님에게 이야기했어요. 장관님, 이 젊은 전도사님이 앞으로 짐바브웨에 갈 겁니다. ผมก็ได้บอกกับรัฐมนตรีด้านการศึกษาท่านนั้นว่าท่านรัฐมนตรีครับคือคนนี้คนหนุ่มคนนี้จะไปทำงานที่ไปช่วยที่ซิมบับเวนะครับ 이 얼굴 잘 기억해 주세요. จำหน้าเขาให้ดีนะครับคนนี้นะครับ 짐바브웨 선교사로 갈 겁니다. เขาจะไปเป็นมิชชันนารีที่ซิมบับเวครับ 이 사람 가면은 많이 이렇게 같이 일하고 도와주세요. ถ้าเขาไปก็ทำงานร่วมกันช่วยเขาเยอะๆหน่อยนะครับ 근데 이제 그 전도사님은 시험 들어가지고 나중에 선교사로 안 나갔어. แต่คือโจนซันยิมท่านนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ถูกทดลองแล้วก็ไม่ได้ไปประเทศซิมบับเวครับ 이 사람이 갈 겁니다. 이 사람이 갈 겁니다. 그랬는데 ผมอุตส่าห์บอกว่าคนนี้จะไปนะครับคนนี้แหละครับจะไป 결국은 이 사람이 가게 된 สุด 거예요. ท้ายคนนี้ไปครับ 이 사람이. 자, 그건 그렇고 ยังไงก็ตามครับ 이제 레소토 장관님 레소토에 제가 이제 2달 뒤에 레소토를 처음으로 방문하게 되었어요. คือหลังจากนั้น2 เดือนครับเป็นครั้งแรกที่ผมไปที่เลโซโทครับ 레소토의 어느 시골에 있는 청년들에게 강연을 했는데 แล้วก็ไปบรรยายให้กับพวกเยาวชนในสถานที่หนึ่งครับในเมืองหนึ่ง 그들 중에 학생 하나가 손을 번쩍 들면서 묻고 싶은 게 있다고 하더라고요. บรรยายเสร็จแล้วมีนักเรียนคนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะถาม 자, 외국에서 한 번씩 이렇게 다녀가는 사람들이 있었습니다. เขาได้บอกว่าคือจะมีคนที่มาจากต่างประเทศแล้วมาเยี่ยมแบบนี้อยู่ครั้งคราว 그 청년이 말하기를 당신의 강연이 오늘 정말 우리 마음에 큰 기대를 넣어 주었는데 คำบรรยายของคุณในวันนี้เนี่ยได้ให้ความหวังกับเรามาก 이제 당신 떠나가면 또 우리를 잊어버릴 거 아닙니까? แต่เมื่อคุณกลับไปแล้วพวกคุณก็คงจะลืมเราไม่ใช่หรอ 그렇게 그들은 실망스럽게 질문을 해왔어요. พวกเขาก็ได้ถามด้วยความผิดหวังแบบนี้ครับ 제가 이야기했어요. ผมก็ได้พูดไปครับ 아니요, 우리는 이 레소토의 IYF를 시작할 겁니다. ไม่ครับพวกเราจะเริ่มต้น IYF ที่เลโซโทที่นี่ครับ 그리고 IYF의 대표자가 여기에 와서 평생을 여러분과 함께 살면서 여러분에게 강연하고 복음을 전하고 인도해 줄 겁니다. และจะมีตัวแทนของ IWF เนี่ยมาอยู่ที่นี่กับทุกท่านตลอดทั้งชีวิตแล้วมาบรรยายและเผยแพร่ข่าวประเสริฐให้กับทุกท่านด้วย 그들이 그 약속 지킬 수 있어요? 하고 반문했어요. พวกเขาก็ถามกลับครับว่าคุณสามารถรักษาสัญญานี้ได้หรือเปล่า 여러분 지금은 우리 레소토에 선교사님이 있고 얼마나 힘있게 일을 하고 있습니까? ตอนนี้เรามีมิชชันนารีอยู่ที่เลโซโทและกำลังทำงานอย่างมีกำลังอยู่ที่นั่นค 여러분 รับ 태국 교회에 레소토 갔다 온 단기들 있죠? ในประเทศไทยเองก็มี GNC ที่เคยไปเลโซโทกลับมาใช่ไหมครับ 손 들어봐. ใครเคยไปมายกมือขึ้นหน่อยครับ 저기 있네. อยู่ตรงนั้นนะครับ 또 저기도 ไหน 있고. ครับตรงโน้นอีกนะครับ 또 몇 사람은 집에 있고. บางคนอาจจะมีหลายคนที่อยู่บ้านนะครับ
여러분 레소토에 우리 태국 단기들이 많이 왔다 갔잖아요. มี GNC คนไทยไปที่เลสโทกันมากมายหลายคนครับ 자, 그렇게 이제 2015년도 7월 달에 레소토를 처음으로 들어갔어요. ในปี 2015 เดือน 7 ครับ เป็นครั้งแรกเลยครับที่เข้าไปในเลสโท 이제 ครับ 두 달 뒤에 무슨 일이 있었느냐면 หลังจากนั้น 2 เดือนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับ 드디어 박옥수 목사님이 남부아프리카를 이제 방문하시게 된 거예요. อาจารย์พักเนี่ยจะเยี่ยมเยียนทางแถบแอฟริกาใต้ครับ 목사님이 오셔서 에스와티니 또 뭐 잠비아, 레소토 그 남부아프리카 여러 나라를 방문하시는 계획으로 이제 오시기로 계획이 세워진 거예요. ก็ได้มีแผนการจะเยี่ยมเยียนหลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นเอสวาทินีหรือว่าซัมเบียหรือว่าพวกประเทศมากมายครับ 저는 이제 캠프 준비팀으로 목사님보다도 이제 먼저 이제 남아프리카 공화국에 먼저 여러 목사님들과 함께 도착을 했어요. แต่ผมเนี่ยอยู่ในทีมที่เตรียมแคมป์ครับก็เลยไปถึงที่แอฟริกาใต้กับอาจารย์หลาย ๆ ท่านครับ 이제 우리 남아공에 있는 조하네스버그 교회에서 점심 먹고 에스와티니로 이동하려고 하는 막 그 참이었는데 แล้วเป็นช่วงเวลาที่กำลังกินข้าวอยู่ในที่โบสถ์ที่ยูเนสเบิร์กครับแล้วกำลังจะข้ามไปที่เอสวาทินี 우리 선배 목사님에게 연락이 왔어요. แต่ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับโทรมาครับ 야, 신 목사 지금 자네 어디야? นี่อาจารย์ชิมตอนนี้เธออยู่ที่ไหนหรอ 조하네스버그인데요. 이제 밥 먹고 에스와티니로 갈 이제 준비하고 แล้ว 있습니다. ตอนนี้ผมอยู่ที่ยูเนสเบิร์กครับกำลังกินข้าวแล้วกำลังจะเตรียมตัวข้ามไปที่เอสวาทินีครับ 아니 자네는 계획을 좀 바꿔야 되겠다. อย่างเธอเนี่ยคิดว่าเธอต้องเปลี่ยนแผนหน่อยนะ 지금 즉시 조하네스버그 공항에 가서 비행기 표를 알아보고 마세루 레소토로 가라. ตอนนี้เธอไปดูตั๋วที่สนามบินตอนนี้เลยนะแล้วไปดูตั๋วที่จะไปที่จัมเบรูที่เลโซโท 이미 여러 선교사님들이 레소토에 가서 행사 준비를 하고 있었는데요. คือณตอนนั้นนะครับมีมิชลีอยู่หลายท่านนะครับไปที่เลโซโทแล้วก็ 근데 มาเตรียมงานอยู่ 문제가 있다는 거예요. แต่มันมีปัญหาครับ 지금 레소토 정부에서 박 목사님 행사를 다 취소했다는 거죠. ตอนนี้ทางรัฐบาลที่เลโซโทเนี่ยคือยกเลิกงานของอาจารย์พักทั้งหมดเลยครับ 지금 할 수 있는 게 아무것도 없다는 거예요. และตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ไม่มีอะไรเลย 그 자네가 들어가서 왜 그런지 한번 상황을 좀 알아보고 일을 좀 같이 하게. เธอลองเข้าไปแล้วไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วลองทำงานนี้ดูนะ 그렇게 레소토로 이제 가게 되었는데요. ก็เลยอยู่ดีๆได้ไปที่เลโซโทครับ 야, 내가 영어도 한마디 할 줄 모르고 ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นสักค 이미 그 선교사님들이 준비를 했는데도 안 됐다면 내가 뭘 할 수 있지? ำแล้วพวกมิชลีก็ได้ทำไปแล้วแต่ทำไม่ได้แล้วผมจะทำอะไรได้ 어쨌든 그렇게 이제 레소토에 가게 되었어요. อย่างไรก็ตามครับก็ไปเลโซโทในสภาพนั้นครับ 사진 주세요. 우리 선교사님들과 늘 모여서 이제 의논을 하는데 ขอดูรูปหน่อยนะครับคือเราก็จะรวมตัวกันแล้วก็จะมีการประชุมและการปรึกษากันอยู่ตลอดเวลา 어느 교육부 장관님도 이 행사 할 수 없다고 이야기하고 사진 올려주세요. ครับทาง 그 전에 사진. ขอรูปก่อนหน้านี้นะครับ 요 다음 사진. ขอโทษนะครับรูปหลังหน้านี้นะครับต่อไป 요 다음 사진. ต่อไปไม่ใช่ก่อน 거꾸로요. 예. 예, 이겁니다. 자, 여기에 보면 우리 선교사님들이 이렇게 와서 행사 준비를 하고 있었거든요. คือพอมาดูเนี่ยพวกมิชลีก็มารวมตัวกันและกำลังเตรียมงานก่อนหน้านี้แล้วครับ 근데 교육부 장관님은 너무 바빠서 우리가 다른 행사를 준비할 수 없다. แต่ท่านรัฐมนตรีด้านการศึกษาก็พูดว่าตอนนี้เรายุ่งอยู่กับงานอื่นเราไม่สามารถทำ 또 งานนี้ 청소년부 ได้ 장관은 해외 나가고 자리에 없다. แล้วท่านรัฐมนตรีด้านการศึกษาก็ไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ 어느 ที่ 것도 นี่ 준비가 안 되고 있다는 거예요. คือทุกอย่างไม่พร้อมเลยครับ 근데 막상 가서 이제 상황을 알아보니까 แล้วพอไปถึงและไปดู 레소토 정부에서는 박 목사님이 오시는 걸 너무너무 환영하는 건 사실인데 คือทางรัฐบาลเลโซโทนะครับยินดีมากกับการที่พระอาจารย์พาร์คจะมาครับ 죄송하지만 나라 정부에 그때 재정이 없었다는 거예요. แต่เขาก็พูดว่าณตอนนั้นในประเทศเนี่ยไม่มีงบครับไม่มีงบในประเทศ 목사님 정말 크신 분인데 숙소나 음식이나 차량이나 준비할 만한 여력이 없었다는 거예요. อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ใหญ่โตแต่ไม่มีงบไม่มีอะไรที่จะจัดเตรียมแม้กระทั่งรถที่พักหรืองาน
จัดเตรียมอะไรไม่ได้ 나중에 준비가 되면 그때 모시고 싶다는 거죠. 지금은 안 된다는 거예요. เขาก็เลยบอกว่าจะมาเชิญมาตอนหลังอีกทีนึงแต่ตอนนี้มันไม่ได้ 아예 이제 우리하고 대화도 안 하려고 하는 거예요. แล้วกลับกลายเป็นว่าจะไม่คุยกับเราเลยครับ 야 어떻게 하지? ทำไงดี 근데 이제 목사님은 한국에서 출발을 하시는 거예요. แต่อาจารย์จะเริ่มเดินทางออกจากเกาหลีแล้วครับ 공항에서 저에게 전화를 하셨어요. แล้วก็โทรมาตอนที่อยู่สนามบิน 아 저기 심영재 레소토에 지금 행사 준비 잘하고 있나? อ้าวบัตเตอร์ชิมตอนนี้อยู่เรโซโทเหรอจัดเตรียมงานได้ดีไหมโอเคไหม 아 예 목사님 우리가 준비하고 있는데 조금 문제가 있는데 기도해 주십시오 목사님. อ๋ออาจารย์ครับตอนนี้เราก็จัดเตรียมงานอยู่แต่ก็มีปัญหาอยู่นิดนึงครับอาจารย์ช่วยอธิษฐานเผื่อให้หน่อยครับ 아 정부에서 이런저런 문제 때문에 아무 행사 준비를 지금 못하겠다고 합니다. ตอนนี้ทางรัฐบาลบอกว่ามีปัญหาเรื่องนี้แบบนี้แบบนั้นแล้วเตรียมงานอะไรไม่ได้เลย 근데 목사님 저에게 말씀하셨어요. 괜찮아 아무 문제 안 돼. อาจารย์ก็พูดกับผมครับไม่เป็นไรมันไม่เป็นปัญหาอะไรหรอก 야 우리 레소토 거리에 나가서 사람들에게 복음 전하면 돼. เราไปตรงถนนเอสโทก็ได้แล้วไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐกับผู้คนตามถนนเนี่ยแหละ 걱정하지 마 하나님 다 준비해 놨을 ไม่ 거야. ต้องกังวลหรอกพระเจ้าเตรียมไว้ให้แล้ว 네 갈게. เดี๋ยวฉันไปนะ 아 예 목사님 감사합니다. ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ 뭐 준비가 되지 않았지만 목사님 걱정하지 말라고 하셨어요. ทุกอย่างไม่พร้อมครับแต่อาจารย์บอกไม่ต้องกังวลครับ 근데 그날 우리 선교사님들하고 사모님들하고 저녁 식사 맛있게 먹었어요. 우리 걱정하지 말고 맛있는 거 먹읍시다. คืนนั้นพวกมิชลีและสมณีมเราก็นั่งกินข้าวกันอย่างอร่อยแล้วพูดกันว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะกินให้อร่อยเลย 근데 걱정이 됐지만 걱정을 안 했어요. คือเป็นกังวลนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นกังวลครับ 걱정은 되는데 걱정을 안 했어요. คือเป็นกังวลแต่ไม่กังวลครับ 이제 목사님 오실 때가 다 됐는데 ก็ถึงเวลาที่อาจารย์จะมาครับ 근데 그 다음 날 아까 이제 그 그림처럼 우리 선교사들이 다시 모여서 이제 기도회를 하려고 하는데 แล้ววันถัดมาเหมือนกับในรูปครับเรากำลังจะรวมตัวอธิษฐานกันค 자 รับ 기도회 가기 전에 오늘 무슨 이야기를 무슨 교제를 좀 할까 좀 기도하고 생각을 했어요. ตอนที่ผมไปครับผมก็คิดครับว่าผมไปแล้วจะคุยแล้วพูดแล้วสามัคคีธรรมเรื่องอะไรดีแล้วคิดครับ 그때 이제 구호로 기쁜 소식지를 제가 이제 들고 갔었는데요. ตอนนั้นเนี่ยผมได้เอาวารสารของเดือน 9 ไปครับ 저 표지 사진이 있고 그 다음 장에는 사진 설명과 함께 그 토막 설교가 짧은 설교가 거기에 있었어요. คือมันจะมีหน้าปกแบบนี้หลังจากรูปนี้เนี่ยคือจะมีคำอธิบายรูปแล้วก็จะมีคำบรรยายคือคำเทศนาธรรมสั้นๆอยู่ครับ 제가 저 페이지를 읽어 내려가다가 라- 아하 바로 이거였구나. แล้วผมก็อ่านไปอยู่แล้วรู้สึกว่าอ๋อสิ่งนี้นี่เอง 그래 복음의 일에는 항상 어려운 일이 있지만 งานของข่าวประเสริฐมีความยากลำบากอยู่เสมอ 우리를 기다리시는 예수님을 바라보고 우리가 지붕을 뜯자. แต่เราลื้อหลังคาออกโดยที่มองดูที่พระเยซูและรอคอยดีกว่า 여러분 오늘 이 마가복음 2장에 보면 지붕 뜯는 얘기가 나오잖아요. คือในพระคำมาระโกที่เราอ่านไปจะมีเรื่องลื้อหลังคาถูกไหมครับ 여러분 사람들이 중풍병자를 상에다가 메고 가버나움에 예수님을 만나기에 왔어요. ผู้คนเนี่ยกำลังหามคนเป็นอัมพาตครับเพื่อที่จะมาพบกับพระเยซูที่คาเปอร์นาอุมครับ 자 예수님을 만나면 이 사람 병이 나을 수 있어. ถ้าคนนี้ได้พบกับพระเยซูคนนี้จะสามารถหายโรคได้ 자, 그 소망을 가지고 이 가버나움에 왔는데 มีความหวังแบบนี้แล้วมาถึงที่คาเปอร์นาอุม 사람들이 막 너무나 많이 그 집에 모여 있는 거예요. แต่มีคนมาลุมล้อมบ้านหลังนั้นเต็มไปหมดเลยครับ 저 방에까지 가서 예수님을 만나는 건 정말 불가능한 일이었어요. การจะเข้าไปถึงห้องและพบกับพระเยซูเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ 아마 그냥 돌아간 사람들 병 고치고 싶었지만 길이 없어 하고 돌아간 사람도 있었는지 몰라요. ไม่รู้ครับไม่แน่ครับอาจจะมีคนที่เป็นโรคแล้วอยากจะรักษาโรคแต่ก็พบไม่ได้แล้วกลับไปตัวเปล่าก็มี 여러분 이 사람들도 야 길이 없다, 야 방법이 없다. พวกเขาเหล่านี้เองก็เหมือนกันครับโอ๊ยไม่มีหนทางทำอะไรไม่ได้ 근데 그 중에 누군가가 야 길이 왜 없어? 있어. แต่หนึ่งในคนเหล่านั้นพูดว่าทำไมจะไม่มีทาง 야 어디로 가자는 거야? 예수님을 어떻게 만나? เราจะไปทางไหนเราจะพบกับพระเยซูได้ยังไง 지붕으로 올라가자.
ขึ้นไปบนบ้านดีกว่า 그리고 지붕을 뜯어버리자. แล้วรื้อหลังคาเลย 야, 그 집주인이 가만히 있겠어? แล้วเจ้าของบ้านเขาจะอยู่นิ่งๆหรือไง 야, 집주인한테 우리가 빌자. 사정을 하자. เราไปขอร้องแล้วอ้อนวอนกับเจ้าของบ้านกันเถอะ 다시 다 고쳐줄 거라고 약속을 하고. ไปสัญญาว่าเราจะซ่อมแซมให้ทั้งหมด 어쨌든 우리가 친구 병 나아야지. ยังไงก็ตามเพื่อนเราก็ต้องได้รับการรักษาโรคสิ 지붕을 뜯고 친구를 달아내리자. หรือหลังคาแล้วก็ได้เอาเชือกหย่อนลงมาดีกว่า 아, 저는 성경을 읽다가 종종 그거를 이렇게 그림으로 제 마음에 한번 연상을 해봐요. คือบ่อยครั้งที่ผมอ่านพระคัมภีร์แล้วจะวาดรูปจินตนาการครับ 그 중풍병자 지붕에 올리는 게 쉬웠겠습니까? การที่จะเอาตัวคนเป็นอัมพาตขึ้นไปบนหลังคาจะง่ายไหมครับ 이제 두 명이 먼저 올라갔겠죠. สองคนคงจะขึ้นไปก่อนครับ 자, 올려. เอาขึ้นมา 자, 이제 밑에서 막 밀고 ด้านล่างคงจะผลักดันขึ้นไป 위에서 막 당기고 ด้านบนคงจะดึงขึ้น 이 중풍병 걸린 친구는 누워서 야, 차라리 그냥 내버려둬. เพื่อนที่เป็นอัมพาตก็จะนอนอยู่แล้วก็ปล่อยฉันเถอะไม่ต้องร้องไม่เป็นไร 야, 예수님 만나기 전에 내가 죽을 것 같아. ฉันคิดว่าฉันคงจะตายก่อนจะพบกับพระเยซูเนี่ยแหละ 에이, 조금만 기다려. ไม่เป็นไรรอก่อน 아무튼 고마워. 가끔가. ยังไงก็ตามขอบคุณนะขอบคุณ 그리고 이제 지붕으로 올라가는데 แล้วขึ้นไปบนหลังคา 한 몇 번 땅으로 떨어졌을 것 같아요. ไม่แน่ครับว่าจะตกดินไปหลายรอบครับ 올렸다. อ้าวขึ้นไปแล้ว 친구 어디 갔지? อ้าวเพื่อนไปไหน 저 밑에 있는 อยู่ 거. ข้างล่างครับ 나 여기 있어. อ๋อฉันอยู่นี่ 아, 미안해. 다시 한번 할게. ขอโทษนะเดี๋ยวจะเอาอีกรอบหนึ่งนะ 그래 이제 지붕으로 올라간 거예요. แล้วขึ้นไปถึงหลังคา 그 지붕 막 뜯어지기 시작하는 แล้ว 거예요. ก็เริ่มรื้อหลังคาครับ 이렇게 많은 사람이 이제 예수님과 함께 방 안에서 이제 얘기 듣고 있는 거예요. แล้วก็มีคนมากมายกำลังนั่งฟังพระเยซูอยู่ในห้องครับ 이제 대부분의 사람들이 진짜 선지자가 맞을까? คนส่วนมากก็ฟังไปแล้วคิดไปนี่เขาเป็นผู้เผยพระชนะจริงไหมเนี่ย 진짜 하나님으로부터 온 분 맞아? เป็นผู้ที่มาจากพระเจ้าจริงหรือเปล่า 말은 안 하지만 속으로 예수님에 대해서 불평하는 사람도 있었고 비난하는 사람도 그 중에 있었어요. ถึงแม้จะไม่ได้พูดออกปากครับ แต่ก็มีคนที่คิดในใจแล้วก็ดูหมิ่นแล้วก็ข่มเหงก็มีครับในใจ 말씀을 귀로는 듣고 있지만 ฟังพระคำด้วยหูก็จริงครับ 속으로는 แต่ในใจ 언제 끝나나? จะจบเมื่อไหร่เนี่ย 저게 진리일까? นั่นเหรอสัจจะ 아, 오늘 점심 뭐 먹을까? ข้าวเที่ยงวันนี้กินอะไรดี 그 생각하고 있는 거예요. ก็มาคิดเรื่องนี้อยู่ครับ 근데 갑자기 하늘에서 지붕에서 먼지가 두두두두두둑 떨어지는 거예요. แต่อยู่ดีก็มีฝุ่นตกลงมาจากฟ้าครับ 아, 이거 뭐 이게 먼지가 이렇게 많이 나? เอาอะไรเนี่ยทำไมฝุ่นเยอะขนาดนี้เนี่ย 위에 보니까 구멍이 생긴 거예요. พอดูข้างบนมีรูเกิดขึ้นครับ 구멍이 자꾸 커지는 거예요. แล้วรูมันก็กว้างขึ้นเรื่อยๆครับ 지금 뭔 일이야? เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย 위에 보니까 친구들, 야, 예수님 저기 있다, 예수님 저기 있다. พอมองพวกเพื่อนๆที่อยู่ข้างบนก็บอกนี่พระเยซูอยู่ตรงนี้ พระเยซูอยู่ตรงนี้ 예수님 안녕하세요. พระเยซูสวัสดีครับ 우리 예수 친구 이제 곧 내려갈 거예요. เดี๋ยวพวกเราจะลงไปนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ 밑에 있는 사람, 야, 이 미친놈아. คนที่อยู่ด้านล่างคงจะพูดไอ้บ้าเอ้ย 그때 집주인은 놀래 자빠졌겠죠. ตอนนั้นเจ้าของบ้านคงจะสลบไปเลยครับ 야, 다 물어내. นี่เอาเสียค่าใช้จ่ายมาทั้งหมดนะ 아, 조금만 기다리세요. รอแป๊บหนึ่งนะครับ 구멍이 점점 커지더니 แล้วรูมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย 그 병 걸린 친구가 상에 놓은 채 씩 내려오는 거예요. ๆแล้วเพื่อนที่เป็นโรคก็อยู่บนแตรแล้วลงมาครับ 이게 최초의 엘리베이터, นี่คือ 리프트. ลิฟต์ยุคแรกครับ 나 오늘 2층에서 리프트 타고 올라왔거든. ผมขึ้นลิฟต์มาจากชั้นสองวันนี้ 이 ครับ 성경에 이 엘리베이터가 나와요. คือในพระคัมภีร์จะมีลิฟต์อยู่บันทึกอยู่นะครับ 슉 내려오는 거예요. แล้วก็จะลงมาอย่างนี้ครับ 여기 친구, 사와디캅 지저스. เพื่อนคนนี้ก็สวัสดีครับพระเยซู 여러분 이 성경에 예수님이 이 사람 보고 뭐라고 이야기했습니까? ในพระคัมภีร์เมื่อพระเยซูเห็นคนนี้แล้วพูดว่าอะไรครับ 뭐 너 집이 어디야? 이름이 뭐야? 이런 거 필요 없어요. อ้าวบ้านเธออยู่ไหนเธอชื่ออะไรเหรอไม่มีเลยครับ 자, 그 아까 말했던 그 목사님의 글 속에 뭐라고 돼 있냐면 예수님은
누가 이 지붕을 뜯고 오는지 기다리고 계셨다는 거지요. ในพระคำของอาจารย์ที่ได้ดูไปเนี่ยคือได้บอกว่าพระเยซูกำลังรอว่าใครจะเป็นคนลื้อหลังคามาหา 어떤 ฉัน 사람들은 안 될 거야 실망하고 가버리고 คนบางคนโอ้ยคงไม่ได้หรอกและสิ้นหวังกลับไป 예수님 보러 왔더만 사람이 많아 안 되겠네 하고 또 좌절해버리고 โอ้อุตส่าห์มาเจอพระเยซูทั้งทีแต่คงไม่ได้เจอหรอกและสิ้นหวังกลับไป 그런데 이들은 아니야 예수님 만나면 병다 แต่พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับไม่ถ้าเราพบกับพระเยซูโรคต้องได้รับการรักษาอย่างแน่นอน 길이 없기는 왜 없어 ทำไมจะไม่มีหนทางล่ะ 지붕을 뜯으면 되지 ลื้อหลังคาไปเลย 아하 อ๋อ 아하 อ๋อ 아 อ๋อ 아 อ๋อ 동역이 필요 없어 อ๋อไม่ต้องมีแปลแล้วครับ 아하 อ๋อ 지붕 뜯고 친구가 내려온 거예요 แล้วก็ลื้อหลังคาเพื่อนคนนี้ก็ลงมา 예수님은 누가 지붕을 뜯고 내게 오는지를 기다리고 계셨다는 거예요 พระเยซูทรงรออยู่ครับว่าใครจะเป็นคนลื้อหลังคาและมาหาฉัน 거기서 제 마음에 힌트를 얻었어요 ผมได้รับเหมือนคำใบ้จากตรงนี้ครับ 자 복음의 일에는 항상 어려움이 있다 งานของข่าวประเสริฐมีความยากลำบากอยู่เสมอ 그러나 예수님은 이 지붕을 뜯고 오는 자들을 기다리고 계셨다는 거죠 แต่พระเยซูกำลังรอผู้ที่รื้อหลังคามาหาพระองค์อยู่ครับ 제가 선교사님들하고 같이 교제를 했어요 ผมก็ได้สามิธรรมร่วมกับพวกมิชลี 예 복음의 일에 항상 어려움이 있습니다 ใช่ครับในงานข่าวประเสริฐมีความยากลำบากอยู่เสมอครับ 자 어려움으로 시작하지만 어려움으로 끝나진 않습니다 เริ่มต้นด้วยความยากลำบากก็จริงแต่ไม่จบด้วยความยากลำบากครับ 오늘 우리 지붕을 뜯자 그랬어요 ผมก็ได้พูดครับวันนี้เรามาลื้อหลังคากันเถอะ 알겠어요? เข้าใจไหมครับ 오늘 여러분 조심하세요 누가 지붕 뜯을지 몰라요 วันนี้ระวังนะครับอาจจะมีคนมาลื้อหลังคาบ้างนะครับ 이건 너무 튼튼해가지고 이거는 못 뜯겠지 หลังคานี้คงจะแข็งแรงเกินไปอาจจะลื้อไม่ได้นะครับ 생각의 지붕 เป็นหลังคาแห่งความคิดนะครับ 길이 없다는 생각 ความคิดที่บอกว่าไม่มีหนทาง 불가능하다는 ความ 생각 คิดที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ 한 번도 안 해봤다는 ความ 생각 คิดที่คิดว่าฉันไม่เคยทำเลย 나는 능력이 없다는 ความคิด 생각 ที่ฉันไม่มีความสามารถ 때로는 나는 믿음이 없어 하는 생각 ความคิดที่ฉันไม่มีความเชื่อ 그 지붕을 เรามา 뜯자 ลื้อหลังคานี้กันเถอะ 자 선교사님 두 분은 오늘 국립대학교를 찾아가세요 ไม่ใช่สองท่านไปที่มหาลัยนะครับ 국립대학교가 어디 있죠? มหาลัยอยู่ที่ไหนหรอครับ 나도 몰라요 ผมเองก็ไม่รู้ครับ 저 시내 가서 젊은이들에게 물어보면 알려줄 거예요 เข้าไปในตัวเมืองแล้วไปถามเยาวชนแล้วนั่นแหละครับพวกเขาจะบอก 그렇죠 물어보면 알려주겠네요 โอ้ใช่ครับถ้าถามเขาคงจะบอกแหละครับ 또 이 두 분은 가장 가까운 칼리지로 가세요 แล้วอีกสองท่านไปที่คอลีที่ใกล้ที่สุด 그러면 다 보냈어요 แล้วก็ส่งกระจายไปหมดเลยครับ 그리고 이제 저는 선교사님들과 함께 청소년부로 가봤어요 แล้วผมก็ได้ไปที่สำนักทางด้านเยาวชนกับพวกมิชลีครับ 분명히 외국에 가고 없다고 했는데 ทั้งที่บอกว่าไปต่างประเทศแล้วไม่อยู่ 가보니까 장관님이 계신 거예요 แต่พอไปรัฐมนตรีอยู่ครับ 장관님 계셨네요 อ้าวรัฐมนตรีท่านอยู่แล้วเนี่ย 예, 뭐 금방 왔어요 อ๋อครับผมเพิ่งมา 너무 반가운 거예요 แล้วดีใจมากครับ 박 목사님이 오십니다 อาจารย์พาร์คจะมาครับ 예, 우리가 다른 행사 준비를 못해서 목사님 뵙기 면목이 없습니다 อ๋อเราเตรียมงานอื่นอยู่แล้วก็เลยไม่สามารถพบอาจารย์ได้ 아니에요 목사님은 장관님 만나는 것만으로도 기뻐하세요 ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับอาจารย์แค่ได้พบกับคุณรัฐมนตรีอย่างเดียวก็รู้สึกดีใจแล้ว 그럼 우리 직원들 다 모여서 목사님께 강연 듣고 기도받고 해도 되느냐고 งั้นพวกเราพนักงานมารวมตัวกันแล้วมาฟังคำเทศนาธรรมของอาจารย์แล้วมารับอธิษฐานได้หรือเปล่า 좋죠 ครับดีเลยครับ 또 교육부를 찾아갔어요 แล้วเข้าไปที่ทางด้าน 아까 การศึกษา 한국에서 만났던 여자 장관님이세요 เป็นรัฐมนตรีคุณผู้หญิงที่พบที่เกาหลี 저랑 잘 알죠 รู้จักกับผมเป็นอย่างดีครับ 신목사님 우리가 목사님을 모실 만한 호텔도 식사도 아무 준비도 못해요 다음에 만나려고 했어요 อ๋ออาจารย์ชิมครับเราไม่มีโรงแรมไม่มีรถไม่มีอะไรที่ต้อนรับอาจารย์เลยครับเรากำลังจะคิดว่าจะเจอกันครั้งหน้าครับ 아니에요 목사님은 대접받으러 오시는 게 아니라 장관님 보고 싶어서 오시는 거예요 อ๋อไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่ได้มาเพื่อรับการต้อนรับครับอาจารย์
มาหาคุณรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีเขาไม่นึกถึงท่าน 장관님 너무 ครับ 기뻐하시는 거예요. แล้วท่านรัฐมนตรีก็ดีใจมากครับ 그리고 분명히 여기에도 기독교 지도자가 있을 거다. แล้วในนี้เนี่ยก็คงจะมีผู้นำทางศาสนา 수소문을 내서 그 대표자를 만났어요. แล้วลองไปหาไปดูแล้วก็ไปพบกับตัวแทน 우리 호텔에 목사님들, 사모님들 초청할 테니까 오세요. 우리 박옥수 목사님 이러신 분인데 말씀을 같이 나누고 교제합시다. เดี๋ยวเชิญผู้คนมาที่โรงแรมนี้นะคะอาจารย์พักอยู่ที่โรงแรมนี้แล้วก็มาให้ผู้คนได้มาฟังพระคำของอาจารย์กันเถอะ 그 레소토에 단 하루 만에 80명의 목사님과 사모님이 그 다음날 모인 거예요. แล้วภายในวันเดียวครับที่เรสโทครับคือมีอาจารย์ศิษยพิบาลและสมณีมมารวมตัวกัน80 คนในวันถัดมา 목사님이 도착하는 그날 우리는 CLF를 시작을 했어요. วันที่อาจารย์มาถึงเราเริ่มต้น COF ในวันนั้น 목사님 오시자마자 막 힘있게 복음을 전하셨어요. 레소토 마세로에서. แล้วพออาจารย์มาถึงอาจารย์ก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐยังมีกำลังที่เลโซโทที่มาสรุป 그리고 우리가 건의를 했어요. แล้วเราก็ได้ขอ 아 목사님들 내일이 주일인데 พวกอาจารย์พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ 여기 선교사들 또 한국에서 온 많은 목사님들이 계십니다. และที่นี่ก็มีมิชลีมีอาจารย์หลายท่านที่มาจากเกาหลีด้วย 여러분 교회로 주일 예배에 초대를 하시면 우리가 다 갈게요. ถ้าเชิญพวกเราไปที่โบสถ์ของทุกท่านหรือพวกเราจะไปกันหมด 그 주일날 마세로 시내에 수많은 교회에 우리 선교사들 한국 목사님들이 초대를 받아 복음을 전해 그날 하루에 1,500명 넘는 사람들에게 복음이 전해진 거예요. แล้ววันนั้นมิชลีและอาจารย์ก็กระจายกันไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐทั่วในเมืองของมัสลูครับแล้วในวันนั้นก็มีคนประมาณ 1,500 คนที่ได้ฟังข่าวประเสริฐ 마세로 국립대학교에 기적 같은 일이 일어났어요. แล้วก็มีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในมหาลัยที่เมสลูครับ 예, 총장이 극적으로 행사를 허락을 한 거예요. อธิการบดีอนุญาตงานของเราครับ 그 목사님 도착하셨을 때 600명의 마세로 최고의 대학생들이 강연을 듣기 위해 거기에 모여 있었어요. แล้วก็มีนักศึกษาประมาณ600 คนมารวมตัวกันอยู่เพื่อจะฟังคำบรรยายจากอาจารย์ 그라시아스가 그 나라의 노래로 말로 노래를 부르고 แล้วกราเชียก็ร้องเพลงด้วยภาษานั้น 목사님 그들에게 마이너 강연을 전하며 복음을 전하시고 แล้วอาจารย์ก็สอนเรื่องโลกของจิตใจและเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 우리가 지붕을 뜯자 했던 그날 모든 지붕이 다 뜯겼어요. วันนั้นที่เราบอกว่าเรามาลื้อหลังคากันเถอะวันนั้นหลังคาทุกอย่างมันก็ได้ถูก 저는 ลื้อ 복음 ไป 안에 살면서 정말 이런 일들을 보았습니다. เมื่อตอนที่ผมใช้ชีวิตในข่าวประเสริฐได้พบกับเรื่องราวเหล่านี้มาครับ 복음의 일에 항상 어려운 일들이 눈에 보이지만 ในงานข่าวประเสริฐข้างหน้าของเราก็มีงานที่รู้สึกลำบากอยู่เสมอ 예수님은 누가 이 지붕을 뜯고 당신 앞에 발을 내딛고 나오는지를 기다리고 계신다는 거죠. แต่พระองค์ทรงรออยู่ครับว่าใครจะเป็นคนลื้อหลังคานี้มาหาฉัน 소자야 내 죄 사함을 받았느니라. ลูกเอ๋ยได้รับการอภัยบาปแล้ว 많은 사람들은 우리는 죄인이야 죄인이야 죄인이라는 그 지붕 아래에서 살고 있었어요. คนมากมายใช้ชีวิตอยู่ในหลังคาที่บอกว่าฉันคือคนบาปเราเป็นคนบาปเป็นคนบาป 예수님은 이야기했습니다. 소자야 내 죄 사함 받았느니라. แต่พระเยซูได้ตรัสครับลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว 뭘 하라고 이야기한 게 아니었어요. ไม่ได้บอกให้ทำอะไรครับ 공을 들여라고 말하지 ไม่ได้ 않았어요. บอกว่าต้องตั้งใจ 착한 일을 해서 헌신을 해야 네가 천국 갈 수 있다고 이야기한 것도 아니고 ไม่ได้บอกว่าเธอต้องเสียสละต้องทำความดีถึงเธอถึงจะไปสวรรค์ 정말 예수님은 죄 사함을 받았다고 바로 이야기하신 거예요. แต่พระเยซูพูดทันทีครับว่าได้รับการอภัยบาปแล้ว 왜? 그 죄 사함은 우리의 행위의 몫이 아니라 예수님의 희생의 몫이었기 때문에 เพราะการอภัยบาปนั้นไม่ใช่อยู่ในฝ่ายของเรา แต่ว่าอยู่จากการเสียสละของพระเยซู 그냥 중풍병자는 그 죄 사함을 받아들인 거예요. แล้วคนเป็นอัมพาตคนนั้นก็ได้รับข่าวประเสริฐนี้เข้าไปครับ 아볼로가 그거를 받아들인 거예요. แล้วอัปโลก็ได้รับสิ่งนี้เข้าไปครับ 그리고 힘있게 복음을 전하는 종이 아볼로는 되었습니다. แล้วอัปโลก็กลายเป็นผู้ที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐอย่างมีกำลังครับ 생각의 지붕이 찢어지는 그날 วันที่หลังคาแห่งความคิดได้ขาดล่อนไป 복음의 세계가 보였고 ได้เห็นโลกของข่าวประเสริฐ 그 생각의 지붕이 뜯어지는 그날 แล้ววันนั้นที่โลกของความคิดได้ถูกลื้อถอนไป 예수님을 만나고 예수님의 은혜와 역사를 맛보는 그런
일이 일어났습니다. ได้พบกับพระเยซูแล้วก็ได้มีเรื่องที่การทำงานของพระเยซูเกิดขึ้น 정말 태국 교회 우리 형제 자매들과 교제할 수 있는 시간을 하나님 주셔서 너무 감사하고 รู้สึกขอบคุณกับพระเจ้ามากครับที่ได้มีเวลาโอกาสที่จะได้สามัคคีธรรมกับเบอร์ซิสเตอร์ในประเทศ 또 ไทย 이제 목사님 2월 달에 방콕에 오셔서 글로벌 캠프를 하신다고 하니까 너무 기대가 되고 소망이 됩니다. และเมื่อได้ยินว่าอาจารย์จะมาที่ประเทศไทยในเดือนกุมภาก็รู้สึกมีความหวัง 오늘 여러분 มากค 앞에 รับ 이렇게 보고 말씀을 드리고 간증할 수 있는 기회를 주셔서 정말 감사를 และ 드립니다. ขอบคุณมากเลยครับที่ได้ให้โอกาสและเวลาที่ได้สอนพระคำและคำพยานแบบนี้ครับ 마치겠습니다. ครับขอจบเท่านี้นะครับ 기도하겠습니다. ครับเราจะอธิษฐานนะครับ 하나님 아버지 참 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากครับ 우리가 생각에 많은 지붕들 속에 우리가 갇혀 있을 때가 있습니다. มีหลายครั้งครับที่เราถูกหลังคาแห่งความคิดขังไว้ 우리는 죄인이야 그런 지붕이 있었고 มีหลังคาที่เคยมีว่าเราเป็นคนบาป 내가 뭔가 잘해야 복을 받을 것만 같은 그런 생각의 지붕이 있었고 แล้วมีหลังคาแห่งความคิดที่ว่าเราต้องทำอะไรให้มันดีและเก่ง 때로는 이건 불가능한 일이야 이거는 정말 안 되는 일이야 하는 우리 한계의 지붕 아래 갇혀 살 때가 참 많았습니다. บางทีเราก็จะถูกขังอยู่ในหลังคาที่ว่าอันนี้มันเป็นขีดจำกัดของชั้นของเราแล้วเราทำไม่ได้อยู่แบบนี้ครับ 근데 예수님은 누가 이 지붕을 뚫고 내 앞에 오는지를 기다리고 계셨다고 하셨습니다. แต่พระเยซูได้บอกว่าทรงรอว่าใครจะเป็นคนรื้อหลังคานี้และมาหาฉัน 정말 우리 앞에 항상 복음의 일 앞에 표면적으로는 어려움이 보이지만 คือข้างหน้าเราและดูเผินๆนั้นมีความไม่ลำบากอยู่เสม 그 อ 생각 너머에 놀라운 하나님의 역사와 놀라운 복이 기다리고 있는 줄을 압니다. แต่ตรงข้ามความคิดนี้ก็เชื่อว่ามีการทำงานของการประเสริฐ 이 ที่อัศจรรย์ 방콕 รอเรา 교회를 อยู่ 축복해 주신 걸 참 감사하고 ขอบคุณพระองค์มากที่ได้อวยพรที่คริสตจักรที่กรุงเทพนี้ 정말 이 태국을 복음으로 덮을 수 있는 그런 센터로 이 교회를 세워 주신 것을 감사합니다. และขอบคุณพระองค์ที่ทรงตั้งศูนย์ที่นี่ครับที่จะให้ที่ศูนย์นี้ได้ปกคลุมข่าวประเสริฐในประเทศไทยครับ 주님께 영광을 돌립니다. และขอสรรเสริญพระองค์ครับ 예수님의 이름으로 기도를 드립니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 감사합니다. ครับขอบคุณครับ